นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับแน่นอนประเด็นที่ผมจะถกวันนี้เป็นเรื่องใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศเลยนะครับทางรายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้เราเคยพูดคุยกับนักวิชาการหลายท่านนะครับถึงสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชามาโดยตลอดถึงแม้จะมีเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมเข้ามาแทรกแล้วทำให้เหมือนข่าวไทยกัมพูชาเนี่ยมันจางลงไปนะฮะรวมถึงสแกมเมอร์ต่างๆก็เหมือนจางลงไปคุณผู้ชมครับแต่นักวิชาการหลายท่านก็บอกว่าอย่าประมาทเพราะมีโอกาสที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งและสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดมันเกิดขึ้นแล้วครับจากความตึงเครียดกลายเป็นสมรภูมิแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นตอนนี้ทุกฝ่ายเตรียมความพร้อมและจริงๆตอบโต้กลับแล้วนะครับคุณผู้ชมหลายท่านบอกคุณผู้ชมที่ผมติดตามสื่อโซเชียลมีเดียก็บอกว่าให้มันจบไปเลยทีนี้ครั้งเดียวให้มันจบไปเลยจบที่รุ่นเราแต่เราก็ต้องมองหลายมิติเช่นเดียวกันนะครับว่าสุดท้ายสุดแล้วเราควรจะต้องดำเนินการอย่างไรให้มันสะสมกับที่เราถูกกระทำเพราะเราถูกรุกรานก่อนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของผม3ท่านจะมาวิเคราะห์ต่างมิติกันนะครับมิตินักวิชาการนะฮะเรื่องของการเมืองมิติของนักวิชาการที่เชี่ยวชาญเรื่องของชายแดนด้วยนะครับและมิติของอดีตตำรวจอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะมาพูดถึงเรื่องของตำรวจเพราะอย่าลืมนะฮะถึงแม้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่ชายแดนแต่เมืองต่างๆเมืองหลวงโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเราก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับประมาทไม่ได้เพราะเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครและคิดอะไรกันอยู่นะครับขอต้อนรับ2ท่านแรกก่อนนะครับท่านเป็นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินนะครับนั่งคู่กับท่านผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากุลครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับอาจารย์ส่วนซ้ายมือของผมครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงอย่างนี้ฮะก่อนที่เราจะเข้ามาถึงรายละเอียดต่างๆขอไล่ไทม์ไลน์แบบสั้นๆที่ทีมงานสรุปมาให้ผมนะฮะคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของสมรภูมิครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณช่วงบ่ายๆของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับเรื่องมันเริ่มต้นที่ทางกองทัพภาคที่2ก็มีการเผยแพร่สถานการณ์ออกมาบอกว่าเกิดเหตุปะทะเริ่มขึ้นเวลาประมาณ 14:16 นาทีโดยประมาณโดยฝ่ายกัมพูชาย้ำนะครับฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้เริ่มก่อนทำให้ฝ่ายไทยจำเป็นต้องตอบโต้เนี่ยฮะด่วนเห็นไหมครับอันนี้โดยมีรายงานว่าในช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุทหารช่างของไทยกำลังปฏิบัติภารกิจปรับปรุงเส้นทางจากฐานภูผาเหล็กไปยังจุดตรวจเพียงฟ้าที่อยู่ในเขตของประเทศไทยจากนั้นทหารกัมพูชาได้รุกล้ำเข้ามาใกล้บริเวณแนวลวดหนามและเปิดฉากยิงใส่เลยนะครับยิงใส่ชุดรักษาความปลอดภัยของไทยก่อนซึ่งการปะทะไปสิ้นสุดเวลาประมาณ 14:50 นาทีรวมระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณ 30-35 นาทีครับทั้งนี้จากการปะทะดังกล่าวส่งผลให้ทหารไทย1 นายถูกยิงเข้าที่บริเวณขาเนี่ยฮะคุณผู้ชมและอีกนายหนึ่งนะครับถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกเดชะบุญครับเสื้อเกราะกันกระสุนช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ก็มีเพียงรอยฟกช้ำตัวนี้ตามภาพเลยแน่นหน้าอกครับจุดแตกหักคือเช้ามืดวันนี้คุณผู้ชมราวๆประมาณตี 4สถานการณ์ยกระดับจากปืนยาวกลายเป็นอาวุธหนักและมีคลิปที่กัมพูชามีการสั่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่โดยกัมพูชายิงปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องเข้ามาถล่มฝั่งไทยในหลายพื้นที่ซึ่งในประเด็นนี้นะครับท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับระบุกับสื่อช่วงบ่ายโมงวันนี้จุดที่มีการปะทะหนักมี5พื้นที่ด้วยกันนะครับเป็นพื้นที่คณาปราสาทตาเมืองปราสาทตาควายห้วยตามาเรียช่องอานม้าแล้วก็เนิน677นะครับโดยในเหตุดังกล่าวทำให้ทหารไทยเสียชีวิต1 นายและบาดเจ็บอีก4 นายและฝั่งไทยได้ใช้เครื่องบิน F-16 โจมตีเป้าหมายทางฐานของกัมพูชาหลังจากนั้นฝั่งกัมพูชาก็มีความเคลื่อนไหวโดยเป็นภาพสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาได้ยกเลิกนัดหมายทั้งหมดเพื่อร่วมกับฮุนมาเน็ตก็คือนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาในการบัญชาการสถานการณ์และสั่งกองทัพของกัมพูชาคร่าวๆเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับและจนมาถึงจุดนี้เราต้องส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงทหารทุกๆนายแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมยกระดับขึ้นมาจริงๆอย่างนี้ฮะในท่ามกลางสมรภูมิตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะครับท่านรองโจ๊กอาจารย์ธนพรอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับสมเด็จฮุนเซนโพสต์ปล่อยคลิปต่างๆปล่อยภาพเป็นภาพใครครับเป็นภาพคุณอนุทินชาญวีรกูลเข้าใจว่าน่าจะเป็นภาพเก่าแล้วแหละภาพเก่าครับนะครับที่เนี่ยฮะปล่อยออกมาอย่างนี้เลยครับ
เป็นชุดภาพถ่ายและวิดีโอความยาว 16 วินาที ปรากฏความสัมพันธ์ระหว่างคุณอนุทินกับคุณบังเสเรมอมซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไพลินของกัมพูชาและมีการเขียนแคปชั่นบอกว่าผมไม่คิดว่านายกรัฐมนตรีอนุทินเพียงเพราะหวังคะแนนเสียงในอนาคตถึงกับกล้าเอาชีวิตของกองทัพและประชาชนมาเดิมพันด้วยการประกาศสงครามกับกัมพูชาในเวลาที่กองทัพกัมพูชาไม่ตอบโต้เขาเสริมว่าก่อนที่นายกรัฐมนตรีท่านเป็นเพื่อนแต่เมื่อท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านกลับลืมมิตรภาพเราเข้าใจความรักชาติแต่เราไม่ควรประกาศสงครามกับคนที่ไม่ยอมตอบโต้อาจารย์ทั้งสองท่านรวมถึงท่านรองโจ๊กผมเริ่มที่อาจารย์ก่อนเขาบอกว่าเขาไม่ยอมตอบโต้แต่มันชัดเจนว่าเราโดนตอบโต้เราโดนเริ่มก่อนในครั้งนี้ถูกไหมอาจารย์ทรงนี้ มันคือคุณเซนโปรดักชั่นอีกแล้วก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมก็คือคุณเซนเนี่ยจะเป็นมนุษย์ซึ่งแก้เกมต่อหน้างานครับนะครับก็คือว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ในสิ่งที่เขาไม่สามารถที่เป็นไปตามเป้าหมายที่เขาวางครับนะฮะเขาก็จะตอบโต้ในสิ่งที่เผชิญอยู่ตรงนั้นนะฮะถ้าจำได้ในวันที่ทหารเราเจอขาที่7ครับนะฮะเขาก็ไปสร้างสถานการณ์ในบ้านเขาแล้วก็บอกว่าทหารไทยเนี่ยเปิดฉากยิงนะฮะแต่ก็โปรดักชันเช่นเดิมเพราะว่ามันก็มีจุดมีอะไรเยอะแยะคนบาดเจ็บมันนอนอยู่บนเตียงยิ้มได้นะครับจำได้ไหมล่ะแม้กระทั่งไอ้เสาน้ำเกลือก็ไม่มีอะไรพวกนี้ฮะมันจับโป๊ะอย่างเงี้ยมันมาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วที่เขาทำอย่างนี้มาจนกลายเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นปกติก็เพราะว่าเขาควบคุมสื่อ 100%นะครับ 100% ก็คือสั่งไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้นะเตรียมพอดตรงนั้นพอดตรงนี้พอมันทำอย่างนี้เสร็จเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าพอถึงวันหนึ่งนะฮะในวันที่คุณเซนเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเราจำได้ก็คือเขาขอให้เปิดด่านใช่ไหมถูกแต่เราไม่เปิดเห็นไหมครับเขาก็จะทำอย่างนี้เสมอแล้วก็จะกันแนกันแหนขึ้นมาหน่อยหนึ่งเอาปิดอีก500 ปีฉันก็ไม่เดือดร้อนอะไรพวกนี้นะฮะแต่อยู่มาอีกวันหนึ่งเห็นไหมครับคุณเซนกำลังจิบกาแฟอเมซอนของไทยแล้วก็อยู่หน้าปั๊มปตท.บอกว่าเติมน้ำมันปั๊มปตท.ได้แต่เป็นน้ำมันจากสิงคโปร์และมาเลเซียแล้วนี่เป็นต้นเห็นไหมฮะนี่คือความเจ้าเล่ห์ของเขานะฮะพอเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์แล้วเนี่ยก็อะไรก็แล้วแต่ที่เขามีพยานเขามีเรคคอร์ดมีอะไรไว้เนี่ยถ้าเป็นประโยชน์ต่อเขาเอามาใช้ได้เสมอนะฮะหรือกรณีที่เกิดเมื่อวานเนี่ยลองนึกอย่างนี้คุณทินยิงกันเสร็จปุ๊บสงบเสร็จปั๊บไม่ถึง5 นาทีเตียเซฮาออกแถลงการนะฮะแล้วก็ส่งไปให้ AOT เรียบร้อยอะไรสารพัดนี่มุกเดิมเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเพราะมันไม่มีอะไรที่พิสดารมากไปกว่านี้แล้วเพราะมันก็พิสดารอยู่แล้วในความพิสดารเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะมากไปกว่านี้ได้นะครับแต่ทีนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องย้อนไปนะฮะในวันก่อนยิงกันนะฮะเมื่อเดือนกรกฎาคมเขาก็ยั่วยุมาโดยตลอดอยู่แล้วใช่ไหมฮะจนกระทั่งมายิงเนี่ยจริงๆเขาไม่อยากที่จะทอดยาวแต่เขาคุมไม่ได้ในหลายปัจจัยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าณปัจจุบันนี้สถานการณ์วันนั้นกับตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะจากจุดที่ว่าต้องการให้โลกมาล้อมไทยตอนนี้โลกไปล้อมไม่ใช่ล้อมกัมพูชาอย่างเดียวนะคือมันล้อมเฉพาะตระกูลหุ่นละตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสแกมเมอร์เดี๋ยวเรื่องสแกมเมอร์เดี๋ยวต้องถามท่านรองโจ๊กด้วยนะครับแต่ก่อนที่ไปที่รองโจ๊กนะฮะอาจารย์ธนพรมองตรงนี้สงสัยอะไรเหรอเรื่องนี้ไม่ผมสงสัยว่าไม่ว่าจะเป็นอัลโตว่านะที่ท่านศรีหศักดิ์ท่านไปแล้วก็โอ้โหไปฉีกหน้าเขาเลยนะเพราะว่าเราเอาหลักฐานออกไปโชว์เลยนะที่ประชุมใหญ่ถูกต้องไหมครับเขาเสียหน้านั้นข้อที่1นะข้อที่2มีเรื่องของการยึดทรัพย์อายัดก่อนอย่าเรียกว่ายึดอายัดทรัพย์นะ10,000 กว่าล้านที่เป็นเครือข่ายยิ้มเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คือคนของเขาครับผมถูกต้องไหมฮะอันนี้มันเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นของคุณเซนด้วยหรือเปล่าหาเรื่องเพื่อที่จะให้เราไปศาลโลกจริงๆมันก็ไม้เก่าแบบอาจารย์ทรงฤทธิ์ว่านะครับท่าเล่นก็ท่านี้คือท่าดาวพระศุกร์นะครับเล่นบทนางเอกถูกพ่อเลี้ยงถูกแม่เลี้ยงตบนะครับแล้วก็ร้องห่มร้องไห้นะครับไปฟ้องคนนู้นคนนี้มันมุกเก่าทินซึ่งมุกแบบนี้นะคล้ายๆกับเพื่อนซีที่อยู่ในเรือนจำเพื่อนซีที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้ก็ชอบเล่นมุกดาวพระศุกร์ว่าถูกรังแกเอาอย่างนั้นเลยนะครับอันนี้ผมพูดถึงเล่นมุกนะครับคนศีลเสมอกันมันถึงเล่นมุกใกล้ๆกันครับคราวนี้ผมจะบอกนะครับว่ารอบนี้เนี่ย
ผมคิดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยตั้งหลักได้ดีมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลนายกนายน้อยเอารัฐบาลนายกนายน้อยนะไม่มีทหารแม้แต่คนเดียวที่ไว้ใจนายกรัฐมนตรีเพราะอะไรครับเพราะทุกคนรู้ครับงานข่าวกรองเขารู้หมดว่าไผเป็นไผดูรูปถ่ายก็เห็นนะครับถ่ายกับคนนั้นคนนี้ล่าสุดก็ถ่ายกับแขกนะครับแถมมาถ่ายที่ทำเนียบรัฐบาลอีกนะครับพูดง่ายๆว่ารอบๆตัวเนี่ยงานการข่าวของเจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวพี่โจ๊กคงพูดได้งานการข่าวเจ้าหน้าที่เขารู้หมดแหละนะครับใครคบใครลิงก์กับใครเพราะนั้นเอกภาพในทางการเมืองมันถึงไม่เกิดรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับก็ไม่มีประสบการณ์มากเพียงพอท่านอาจจะเคยเป็นทูตแต่การเป็นทูตเหมือนกับเป็นผู้กำกับโรงพักซึ่งไม่ค่อยมีคดีหรือไม่เคยทำคดีซับซ้อนอยู่ดีๆมากลายมาเป็นนั่งผู้การกองปราบอย่างเงี้ยมันจะทำงานได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอกภาพในทางการเมืองของรัฐบาลนี้เนี่ยต้องเรียนนะครับดูดีกว่ารัฐบาลที่แล้วเราสังเกตได้เลยครับคุณทินวันนี้ทุกพรรคการเมืองในประเทศไทยไม่มีแม้แต่พรรคเดียวที่ไม่ออกมาซัพพอร์ตท่าทีของรัฐบาลและท่าทีของกองทัพไม่มีรวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปหนักเลยบอกว่าถ้ามึงยึดพื้นที่ไม่ได้นะจะด่าอนุทินเช้ายันเย็นหนักเลยนะครับแล้วผมไล่ลำดับนะครับช่วงหลังเนี่ยผมได้ไปเรียนวปอพี่โจ๊กก็เคยเรียนมาก่อนวปอเนี่ยนะครับมันดีอย่างหนึ่งมันได้คุยกับเพื่อนฝูงซึ่งมันอยู่ในระดับที่ถือได้ว่าระดับคุมกำลังนะครับผมจะเรียนเลยนะฮะว่าทหารเขาเตรียมการมานานแล้วถ้าคุณทินนะครับได้รู้จักคำว่ายามศึกเรารบยามสงบเราฝึกวันนี้หลายคนนะครับเห็นภาพโดรนไปทิ้งนะครับไปบอมระเบิดรอบๆปราสาทตาควายขอโทษนะครับเขาไม่ได้ทำวันนี้นะครับเขาฝึกกันมาเป็นหมื่นเที่ยวสไนเปอร์เนี่ยนะครับเขาฝึกกันโอ้โหบานตะเกียงเขาฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่คือเรื่องที่หนึ่งในทางทหารว่าเราพร้อมจัดหนักวันนี้เราก็เลยจัดหนักตั้งแต่แรกซึ่งอันนี้ผิดความคาดหมายของฮุนเซนแน่ๆสองเนี่ยผมเรียนเลยนะครับรอบนี้เนี่ยนะครับพี่ไทยเราเนี่ยนะครับเกมการเมืองระหว่างประเทศเราดีขึ้นเพราะเรามีการผูกเรื่องว่าคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วไปแฉเรื่องกับระเบิดที่เจนีวาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้แผนของฮุนเซนที่บอกว่าจะเล่นบทดาวพระศุกร์เกาะขานะครับให้คนอื่นมาซับน้ำตาเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลนะฮะเพราะโดนตัดเกมไปตรงนี้3นะครับอันนี้พี่โจคงยืนยันได้ยึดทรัพย์สแกมเมอร์อันนี้ชัดเจนแล้วก็เรื่องที่4นะครับอันเนี้ยผมเรียนเลยว่าที่รอบนี้รัฐบาลทำได้ดีกว่ารัฐบาลที่แล้วก็คือเรื่องแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังแผนการอพยพดูเป็นระบบระเบียบกว่าแม้ว่านะครับอาจจะมีข้อบกพร่องบ้างนะครับแต่ถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วนะครับเราทำได้เป็นระบบระเบียบกว่าคราวนี้พอการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังมันเคลียร์เนี่ยไอการที่เราจะจัดหนักเนี่ยมันจัดหนักได้ต่อเนื่องผมเหลือเรื่องเดียวนะครับอันนี้ผมแนะนำท่านนายกคือเรื่องที่5คือประเทศไทยเราเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับอำนาจการประกาศสงครามของเราเนี่ยจะต้องไปประกาศที่รัฐสภาเพราะเป็นผู้แทนปวงชนเอาละวันนี้เราใช้ F16 เราใช้ปืนใหญ่ขนาดนี้แล้วเราถ้าไม่ประกาศสงครามเราคงไม่ประกาศสงครามแหละนะครับแต่นายกจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องใช้รัฐธรรมนูญมาตรา165ในการขอเปิดประชุมสภารัฐสภาทั้งสสและสวเป็นการทั่วไปโดยไม่มีการลงมติผมเรียกร้องท่านนายกครับเรื่องนี้ต้องเปิดสภาโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วอย่าเอาแค่เรื่องกัมพูชาเรื่องเดียวเอาเรื่องสแกมเมอร์ด้วยจะเอาเรื่องหาดใหญ่ด้วยก็ได้เอาให้ทำกันไปเลย5 วัน 7 วันอันนี้คือแนะนำท่านนายกนะว่าจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วทำให้เร็วที่สุดครับเรื่องนี้และภาพลักษณ์เราจะดีในสายตาคนไทยดีในสายตาของฝ่ายการเมืองเพราะตอนนี้หน้างานเนี่ยเขาต้องการการแบ็กอัพนะครับจากทุกฝ่ายที่อยู่ในประเทศรวมทั้งต่างประเทศด้วยเดี๋ยวคงได้มาขยายความเพิ่มเติมกับอาจารย์สุริยะอาจารย์ธนพรนะครับแต่ท่านรองสุรเชษฐ์มาอยู่ตรงนี้แน่นอนเรื่องของสแกมเมอร์มันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยทั้งหมดเลยนะฮะท่านรองจจริงๆถูกต้องไหมฮะแล้วท่านรองจคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เขาต้องทำอย่างเงี้ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เราไปยึดทรัพย์แล้วก็มันสืบเนื่องกันมาแล้วเราไปเหมือนไปมัดกล่องดวงใจเขาไม่ให้เขาขยับได้เรื่องของเงินผมก็มองว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งคือเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยที่มีการยึดอายัดทรัพย์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในหน้าที่ผมเป็นตำรวจเก่านะครับนะคือวันนี้ผมต้องเรียนตรงว่าโอเคแหละในการยึดอายัดทรัพย์ที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยเป็นคนพูดตั้งแต่วันแรกแล้วว่าในการยึดอายัดทรัพย์เนี่ยนะฮะจำนวนทั้งสิ้น10,000 กว่าล้านนะครับ
ซึ่งถามว่าเป็นปริมาณมากไหมไม่ได้มากนะครับแล้วก็ได้เนื้อได้หนังไหมไม่ได้อะไรเลยนะครับที่ไม่ได้เลยเพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเราบอกเรายึดอายัดทรัพย์เครือข่ายของเบนสมิธนะซึ่งผมพูดตั้งแต่วันแรกนะครับว่าเราต้องไปดูก่อนว่าคือผมให้กำลังใจคนทำงานนะแล้วผมเชื่อมั่นว่าตำรวจที่มีฝีมือปปงที่มีฝีมือมีอีกเยอะนะครับนะแต่ว่าในการสืบสวนในการยึดอายัดทรัพย์สินเหล่านี้เนี่ยเราต้องไปดูว่าคำว่าเครือข่ายเบนสมิธเนี่ยมันมีทรัพย์สินของเบนสมิธอยู่เท่าไหร่พอผมพูดพออีก2 วันต่อมาผมมาดูคุณหญิงสุดารัตน์พูดคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าไม่มีทรัพย์สินของเบนสมิธเลยถ้าไปย้อนดูนะครับทีนี้มันก็ตรงกับคำถามที่ผมถามไปว่าต้องไปดูว่าทรัพย์สินของเบนสมิธมีอะไรบ้างคำว่าเครือข่ายเนี่ยมันคือคนรอบๆหมดนะครับทีนี้ก็ต้องกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าการยึดอายัดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีบ่งบอกถึงความก้าวหน้าถึงแม้ว่าจะช้าหน่อยนะแต่ว่าเราต้องพูดเรื่องจริงกันว่าวันนี้นะครับการดำเนินการในการยึดอายัดเนี่ยนะหนึ่งช้าแล้วมันไม่เป็นไรแต่ว่ามันได้ทะลุทะลวงเข้าไปได้ยังเหมือนที่ผมทำสมัยก่อนเอาให้ถึงจุดถูกครับเพราะว่าคนเหล่านี้เขาอยู่ในแผ่นดินไทยมายาวนานนะเขามีทั้งบ้านทั้งรถทั้งคอนโดทั้งหลายแห่งแล้วก็บ้านแต่หลังก็เก็บเงินไว้เยอะนะเพราะเงินหลายส่วนอาจจะทั้งไว้เราอย่าลืมนะฮะมีทั้งเงินสดและมีคริปโตวันนี้คริปโตเรายังไม่ได้ยึดเลยนะแล้ววันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปยึดถึงทรัพย์สินหรือเงินของเบนสมิธเลยเรายึดแค่เครือข่ายแล้วเราก็ยังไม่ได้ออกหมายจับเบนสมิธเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องกลับเรียนว่าแต่จากภาพที่มันสะท้อนออกมาเนี่ยมันทำให้เห็นหลายๆอย่างซึ่งผมก็ในฐานะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายผมก็เหนื่อยใจแทนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นท่านนายกทักษิณไม่ว่าจะเป็นท่านอนุทินไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองมีภาพใกล้ชิดกับบุคคลกลุ่มนี้หมดแล้วผมถามว่าแล้วเจ้าที่รัฐคนไหนจะกล้าไปจับกลุ่มจะกล้าไปบังคับใช้กฎหมายผมก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าวันนี้เราเป็นประเทศไทยนะถ้าเอาจริงเอาจังนะครับเรายึดได้มากกว่าเกาหลียึดได้มากกว่าไต้หวันอีกเพราะอะไรครับเพราะเบนสมิธเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยมานานแล้วนะเพราะนั้นทรัพย์สินต่างๆมันอยู่ตรงนี้หมดทรัพย์สินต่างๆมันไม่อยู่ไต้หวันมันไม่ได้อยู่ที่เกาหลีใต้มันอยู่ที่นี่แสดงว่าท่านรองโจ๊กมองว่าเราต้องจัดหนักกว่านี้ในการอายัดอันนี้มันถ้าพูดถึงผมพูดนะผมบอกว่าเอางี้ถามว่าอายัดแล้วทำอะไรต่อถ้าอายัดแล้วอย่างนี้นะฮะพอวันนี้อายัดรุ่งขึ้นต้องค้นต่อมันมีจุดค้นกี่จุดสมมติว่าถ้าเอาผมทำงานแบบเมื่อก่อนนะวันนี้เราค้น10 จุดพอค้น10 จุดปุ๊บมันต้องขยายต่อได้เราเอา10 จุดที่ขยายต่อไป20 จุดไป30 จุดนั่นคือสิ่งที่ท่านอยากเห็นที่ผมต้องทำที่เราต้องทำพอค้นเนี่ยเวลาไปต้องไปแพ็คคู่กับปปงนะคือเราต้องเห็นใจปปงว่ากำลังเขาน้อยแต่ตำรวจเนี่ยทุกครั้งผมเอาตำรวจเป็นลีดเดอร์หมดนะเพราะเรากำลังเราเยอะแล้วถามว่างานสอบสวนสืบสวนเนี่ยเราล่ำเรียนมาอยู่หน่วยเดียวนะในปปงเนี่ยเขามีทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วเขามีธุรการหลายคนเนี่ยไม่ได้จบโรงเรียนสอบสวนแบบพวกเรานะแต่เราเนี่ยมันจบโรงเรียนสอบสวนมาตั้งแต่เกิดอ่ะเพราะฉะนั้นมันไม่มีอาชีพไหนที่จะรู้เรื่องงานสอบสวนเท่ากับเราอ่ะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เราหยุดอยู่แค่นี้เห็นไหมครับพอยึดปุ๊บเงียบถามว่าถ้ายึดต่อนะอีก2 วันต้องขอมั่นหมายจับตัวเบนสมิธแล้วเบนสมิธอยู่ไหนแต่ว่าออกนอกประเทศขอหมายแดงขออินเตอร์โปเลยขออินเตอร์โปไม่พอนะเดี๋ยวนี้มันไล่กันได้หมดว่าเบนสมิธอยู่ประเทศไหนแล้วก็ประสานอินเตอร์โปเอาตัวกลับมามันทำได้หมดน่าจะทำงั้นผมถามท่านรองนิดนึงเป็นคำถามที่ผมจะถามอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ธนพรนะคิดว่าคือคุณเซนปล่อยคลิปออกมาที่มีคลิปอื่นคิดว่าเขายังมีอะไรซ่อนอยู่ในมือเพื่อที่จะทยอยปล่อยออกมาแล้วมันจะเป็นภาพที่จะกระทบกับการเมืองไทยหรือเปล่าคุณผู้ชมนี่คือคำถามนะฮะเดี๋ยวจะฟังคำตอบอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ธนพรกับท่านรองโจ๊กในช่วงหน้าพักสักครู่ครับถกไม่เถียงครับคุณมีอาการแสบท้องอาหารไม่ย่อยเพราะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดออกฤทธิ์2 กลไกช่วยลดกรดในกระเพาะป้องกันกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนวันไหนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่อาจารย์ธนพรอาจารย์ทรงฤทธิ์แล้วก็ท่านรองโจ๊กนะครับนี่เข้าประเด็นแล้วท่านรองโจ๊กครับคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่กัมพูชาเลือกจะปฏิบัติการในช่วงเวลานี้หนึ่งที่ผมตั้งคำถามว่ามันเกิดจากเรื่องของออตโตวาหรือเปล่าสัญญาออตโตวาที่ทางด้านของท่านศรีศักดิ์ไปแล้วก็เราก็ไปแฉเขานะบอกเฮ้ยเนี่ยเรามีเปิดคลิปเลยนะว่าคุณวางทุ่นระเบิดถูกต้องไหมฮะข้อที่1หรือเกิดจากการที่เราไปยึดทรัพย์เครือข่ายของเขาโกรธหรือเปล่าเขาเลยบอกเฮ้ยโอ้โหถ้าเล่นอย่างนี้เขาเล่นกลับเลยเพราะมันประหลาดนะมันเพียงไม่กี่วันเองปฏิบัติการถล่มเลยท่านรองโจ๊กคิดไงครับคือถ้ามุมผมนะฮะผมอาจจะตรงข้ามกับอาจารย์เรื่องต่างๆนะฮะแต่ว่าผมก็มองในมุมผมว่าคือการเบื่อการยึดทรัพย์เนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวโอเคเสี้ยวเดียว มันไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรเขาเลยนะครับนะเพราะทรัพย์ก็จำนวนน้อยมากนะครับนะสองแต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่าวันนี้ถ้าผมมองสถานการณ์ของฮุนเซนฮุนเซนเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเป็นมวยที่เก่าเกมมากนะคือวันนี้เขาเนี่ยพยายามปลุกเรื่องความรักชาติขึ้นมานะครับนะตั้งแต่ต้นแล้วนะครับนะแล้ววันนี้คุณเซนเนี่ยพยายามสร้างสถานการณ์ทุกอย่างขึ้นมานะแล้วก็มองว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นคนเริ่มเกมก่อนเริ่มโจมตีก่อนแต่วันนี้เราดูนะฮะว่าเขามองว่าที่เขาเริ่มตอนนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้นำเราอ่อนแอนายกอนุทินท่านไม่เข้มแข็งอันนี้อ่อนแอแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการตัดสินใจท่านตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาดเราพูดตรงๆนะครับเพราะว่าอย่างเช่นนายกบอกว่าโยนทั้งหมดไปให้ทหารเลยนะฮะถามว่าทหารก็พร้อมรบอยู่แล้วแต่ว่าผู้นำรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นคนกำหนดทิศทางกำหนดนโยบายแนวทางนะครับผมก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้ว่าท่านจะไปสั่งบอกทุกอย่างโยนทหารไปตัดสินใจไม่ได้ถูกไหมครับผมก็ต้องเรียนต่ออย่างนี้นะครับว่าวันนี้ถ้าพูดถึงสถานการณ์ที่มีการสู้รบกันวันนี้นะครับถ้าผมมองและติดตามสถานการณ์เขายิงมาเท่าไหร่เราตอบโต้ไปเท่านั้นเราไม่ลุกเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันส่งผลให้ชาวบ้านเนี่ยชุลมุนหมดนะรถลาติดเป็นแถวหมดแล้วอย่าลืมว่าถ้าดูสถานการณ์เราจะเห็นได้ว่า
การยิงจรวดเขาเนี่ย ครับ เขาเข้ามายังประเทศเราเนี่ยลึกกว่าเดิม ครับ ลึกกว่าเดิมนะครับลึกกว่าคราวก่อนอีก โอเค นะฮะเพราะฉะนั้นความเสียหายมันยิ่งมาก โอเค นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้การตัดสินใจคือระบบวันนี้ถ้าเราดูนะฮะถ้าดูในไม่ว่าอะไรก็ตาม เราจะเห็นได้ว่าการสั่งการของเขาเนี่ยเขาเป็นซิงเกิลคอมมานด์เขาเป็นทิศทางเดียวกันโดยชัดเจนแล้วเขาสามัคคีกัน โอเค นะแต่ของเราเนี่ยผมมองว่ากองทัพเนี่ยแน่นอยู่แล้ว อ่า แต่ผู้นำเนี่ยมันยังมั่วๆสู้ๆอยู่ โอเค นะฮะ แสดงว่า แต่ของเขาเนี่ยมันซิงเกิลคอมมานด์แล้วความเก๋าเกมของฮุนเซนเนี่ยนะเขาเหนือชั้นท่านดูนะฮะวันนี้เมื่อเช้าผมดู CNN ลงเห็นไหมครับ บอกว่าไทยโจมตีก่อน อืม นี่คือฝีมือของเขาทั้งที่เขาโจมตีเราก่อน แต่ซีเนรู้สึกจะมีการรอยเตอร์ออกมาแถลงชัดเจนว่าเนี่ย Thailand launches air strike as Cambodia's Trump tweet คือยังไม่ได้บอกชัดเจนแต่มีส่วนช่วงหนึ่งที่เขารู้สึกจะเขียนว่าเราตอบโต้ไทยเปิดฉากโจมตีทางอากาศต่อกัมพูชา แต่ไม่ได้บอกว่าใครเริ่มก่อนในนี้ ถูกต้อง ถ้าในนี้ ทีนี้ เข้าใจแล้วครับ ผมมองว่า โอเค คือวันนี้ CNN ยังลงแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นหน้าที่นายกอยู่เฉยไม่ได้ โอเค นายกต้องเดินในเรื่องของการทูตนะ โอเค เพื่อจะให้นานาประเทศเขารู้ว่า ได้ครับ เราเนี่ยถูกโจมตีก่อน โอเค อย่างนี้ฮะถ้าสรุปแล้วท่านกำลังจะบอกว่าฮุนเซนตัดสินใจทำอย่างนี้เพราะว่ารัฐบาลเราอ่อนแอ อ่อนแอครับ โอเคครับ อาจารย์สุริเห็นด้วยไหมฮะเหมือนมาในช่วงจังหวะที่เราลุมมาตุ้มหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของอะไรแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนเรายังตั้งหลักไม่ทันแล้วเขาก็เลยใช้โอกาสนี้ มันไม่มีความต่อเนื่องครับ ในแง่ของอำนาจใช่ไหมล่ะการเมืองของเราเนี่ยท่านอนุทินก็คงไม่คิดว่าท่านจะได้เป็นนายกเร็วขนาดนี้ โอเค จริงๆนะมันเป็นอุบัติเหตุในการขึ้นมาเป็นนายก แต่ไม่ได้จับฉลากมานะ ไม่ได้จับฮะก็มันก็คือการเมืองภายในบ้านเราใช่ไหมล่ะฮะแล้วซึ่งฮุนเซนเขาก็ทะลุโปร่งเรื่องพวกนี้อยู่ ใช่ แล้ว เขาเก่ง เขาเห็นเขาฮุนเซนนี่ผ่านนายกเมืองไทยมาถ้านับรุ่นลูกเขาด้วยนะฮะคนปัจจุบันนี่คนที่เท่าไหร่แล้ว32 ใช่ไหมฮุนเซนอยู่มาตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมอะเขาเห็นนายกไทยมาทุกคน แล้วก็เวลาเจรจากันเซ็นอะไรกันฮุนเซนก็มาเซ็นทุกครั้ง ครับ นะครับ แล้วเขาก็เห็นว่านักธุรกิจการเมืองไทยนะฮะอยู่ๆไม่ใช่ว่าคนนี้โตมาเลยนะฮะแต่ฮุนเซนเห็นการเติบโตของนักการเมืองไทยแต่ละคนเห็นไหมครับเขาก็มีสต็อกภาพมีอะไรเห็นไหมไอ้ที่เขามาเปิดไอ้ตรงไพลินเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะถ้ามันในแง่ของความสัมพันธ์ที่มันดีจริงไหมครับแต่ถ้าเอามาเปิดในห่วงที่มันขัดแย้งกันอย่างนี้เนี่ยมันเวลามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเวลามันเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นแหละก็คือว่าฮุนเซนพร้อมเสมอที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมารับใช้ตัวเองนะครับทุกวันนี้สิ่งที่มันเกิดเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อรับใช้ตระกูลฮุนนะครับอย่างที่ท่านบิ๊กโจ๊กพูดนะฮะบอกว่าไอ้มันซิงเกิลคอมมานด์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ในขณะที่บ้านเราเนี่ยมันอยู่ที่การเมืองแล้วก็เราก็จะเห็นช่วงเนี่ยระยะหลังเนี่ยเรามีความเป็นเอกภาพมากขึ้น อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราไม่มีนะเราไม่มีเอกภาพเลยก็คือว่าการเมืองคุยโทรศัพท์กันอยู่อะไรเงี้ยนะครับในขณะที่ทหารเนี่ยเราเหยียบระเบิดมากี่คนแล้วอะไรพวกนี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องให้กำลังใจแล้วก็ผมฟังการแถลงเมื่อบ่ายวันนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะก็ชัดเจนก็หมายความว่าตอนนี้เราก็เป็นซิงเกิลคอมมานด์ละซิงเกิลคอมมานด์ก็คือทุกอย่างก็คือสมช.สมช.ก็ต้องทำหน้าที่อันนี้แล้วก็ออกมาเนี่ยเป็นเอกภาพกันแล้วก็มองในแง่ของการเตรียมการอะไรเนี่ยค่อนข้างต้องยกนิ้วให้ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็กองทัพไทยนะครับเราอพยพคนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากนะฮะในช่วงหลังแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือว่าเราต้องให้มีความชัดเจนมากขึ้นในแง่ที่ว่าหนึ่งเราใช้คำนี้นะฮะเราตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงแห่งชาติใช่ไหมครับในขณะที่ฮุนเซนเนี่ยพูดอีกแบบหนึ่งนะฮุนเซนนี่บอกว่าประเทศไทยเนี่ยลุกลานใช่เห็นไหมครับในขณะที่ฮุนเซนเนี่ยลุกลานบ้านเราด้วยซ้ำนะมาขุดคูหลเลตตั้งแต่ต้นแล้วก็ยั่วยุนะครับส่งคนทำงานนั่นแหละจริงๆเราก็น่าจะเปลี่ยนคำว่าจากคำว่าตอบโต้และปกป้องอธิปไตยเนี่ยต้องมาใช้คำว่าฮุนเซนลุกลานไทยด้วยแล้วการลุกลานของฮุนเซนเนี่ยมันส่งผลและมันเป็นการคุกคามต่ออธิปไตยและความมั่นคงแห่งชาติของไทย
อันนี้แหละเราจะยกระดับอันนี้ขึ้นมาในเวทีสากลได้ เราต้องมาทางเราต้องมา ทางนี้ ต้องมา ครับ เวนี้ จริงๆสแกมเมอร์เนี่ยมันก็ไปถูกทางแล้วนะ อ่าฮะ อนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยทุนระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยมันก็มาถูกทางแล้วเหลืออยู่สเต็ปเดียวเท่านั้นเราต้องประกาศเป็นนโยบายความมั่นคงแห่งชาติเลย บอกว่าฮุนเซนคนเดียวเท่านั้น และวงตระกูลนะครับเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาติของไทย ถ้าเราประกาศอย่างนี้นะระดับต่อไปเนี่ยกำจัดฮุนเซนได้เลย ไปถึงตรงนั้น ไปถึงตรงนั้นได้เลยฮะเอาสแกมเมอร์เอาทุนระเบิดอะไรเนี่ยทุกวันนี้มันล้อมฮุนเซนอยู่แล้ว เราเลยยกตรงนี้ขึ้นมา ยกขึ้นมาเลยฮะ เพื่อที่จะ ประกาศเลยว่าฮุนเซนเนี่ยคือภัยคุกคามนะครับเพื่อไม่ใช่คุกคามแค่ไทยนะสแกมเมอร์ก็ฮุนเซนเป็นคนดูแลนะครับหนุนให้มันเกิดเห็นไหมไอ้เบนสมิธเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษานะครับ โอเค ฮุนเซนมีที่ปรึกษา104คนที่เป็นคน โอเค อยู่ในวงนี้ ซึ่งทั้ง104คนเนี่ย ครับ อยู่ในวงสแกมเมอร์หมดเลย เฉินจื้อก็อยู่ในนี้เป็นสมิธก็อยู่ในนี้ก๊กอันก็อยู่ในนี้นะ เพราะฉะนั้นมุมของอาจารย์โซนี่คือว่าเราต้องตอบโต้แบบไม่ใช่ตอบโต้แบบนี้แต่เราต้องประกาศชัด ฮะเราต้องบอกว่าฮุนเซนลุกลานเรามาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็คุกคามอธิปไตยและความมั่นคงแห่งชาติของไทย นี่คือการทำงานแบบเชิงรุก อันนี้คือเชิงรุกของเรา ใช่ ซึ่งยังขาดตรงนี้อยู่ ใช่ถ้าคุณทินจำได้ในยุคแรก ๆ ที่เผชิญหน้ากันเนี่ย ครับ ผมบอกด้วยซ้ำในวันต้นๆที่นายกอนุทินขึ้นน่ะ อืม นะผมบอกว่าให้ไปเยือนพนมเปญเลย อือฮึ แล้วก็เชิญนานาชาติไป แล้วก็จับมือฮุนมานัดเนี่ยมาเซ็นนะครับปฏิญญาต่อไม่ต้องไปกัวลาลัมเปอร์ก็ได้ ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลยเซ็นเลยว่าจะไม่ลุกลามและคุกคามซึ่งกันและกันอีก ไม่มีปฏิบัติการทหารไม่มีการยั่วยุเซ็นเลย แต่เราไม่เคยทำอันนี้เลย จริงไหม อันนี้ ใน ได้ ขณะที่ฮุนเซนโดยฮุนมานัดเนี่ยดึงอเมริกาเข้ามา โอเค นะครับ แล้วก็ไปแวดล้อมไปหวานล้อม โอเค อันวาให้ช่วยดึงเข้ามาอีกมือหนึ่ง อ่าฮะ อันวาก็เอาหน้าเห็นไหมนั่งรถคู่กันกับกับโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมเห็นไหมคือตรงเนี้ยเราไม่ได้มีเกมลุกเราไม่ได้ลุกในเรื่องพวกนี้ เราก็เลยเพียงพล้ำมาโดยตลอดในแง่ของการลุกในเชิงข่าว อาจารย์ธนพร ครับ คิดเห็นอย่างไร มีอะไรเพิ่มเติม ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ เดี๋ยวมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่า ครับ เราสามารถที่จะทวงคืนบ้าน ครับ หนองยาแก้วสำเร็จแล้วนะฮะกองทัพภาคที่ 1 โพสต์ ว่าศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ขอรายงานความคืบหน้าเมื่อเวลา 17 นาฬิกากองกำลังบุรพาโดย ครับ ชก 12 สามารถยึดควบคุมที่หมาย ครับ นะครับบ้านไพรจันทร์ตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วได้เรียบร้อยแล้วเตรียมวางแนวลวดหนามตามแผนต่อไป ผมขออนุญาตพักสักครู่อาจารย์ธนพร ครับ นิดเดียวฮะพักสักครู่เดี๋ยวอาจารย์ธนพรแสดงความคิดเห็นเต็มที่สักครู่เดียวครับถกไม่เถียงครับ และนี่ก็คือเครื่องปั่นที่มีเสียงเงียบมากนะครับ Silent Pro จาก Seeker Electric ครับ เรามาเริ่มทำนมแอลมอนด์กันเลยนะครับ แค่ใส่วัตถุดิบลงไปนะครับ เติมน้ำนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันการทำงานได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ เครื่องปั่นเครื่องนี้นะครับทำงานด้วยระบบดิจิตอลนะครับ สามารถตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าได้นะครับ โถมีขนาดใหญ่สามารถปั่นทีเดียวได้หลายแก้วเลยนะครับ มั่นใจในเรื่องของความสะอาดทุกครั้งที่ใช้งานนะครับ ปั่นได้สารพัดเมนู ไม่ว่าจะเป็นเมนูร้อนหรือเย็นก็สามารถทำได้ครับ อย่างซุปหรืออาหารเด็กนะครับ แค่ใส่วัตถุดิบลงไปแล้วตั้งโปรแกรมนะครับ ก็สามารถไปดูแลเด็กๆต่อได้เลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เนื้อซุปแบบนี้เลยนะทำอาหารพร้อมเสิร์ฟได้อีกหลากหลายเมนู และที่สำคัญนะครับ เครื่องปั่นนี้นะครับ เสียงเงียบมากนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Silent Pro นะครับ ลดเสียงรบกวนถึง 2 เท่า ใบมีดใหญ่ ปั่นได้ละเอียด ทำความสะอาดง่ายกับ Quick Clean Function ครับ ตัวเครื่องนะครับ มีระบบเซฟตี้นะครับ จะทำงานเมื่อโถอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและปิดสนิทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องปั่น Silent Pro เครื่องนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ
สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถมไปเทียงครับยังอยู่กับท่านรองสุรเชษฐ์นะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์อาจารย์ธนพรอาจารย์ธนพรเข้าประเด็นเลยนะครับคืออย่างนี้มีนักข่าวไปถามท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับว่าตกลงตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยได้มีการพูดคุยกับคุณโดนัลด์ทรัมป์หรือยังประธานาธิบดีสหรัฐกับท่านอันวาอิบราฮิมหรือยังปรากฏท่านอนุทินบอกว่าไม่คุยใช่ไหมบอกเป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีไม่ต้องกังวลไม่ส่งผลเรื่องของภาษีมันยังไงอาจารย์วิเคราะห์ ก็ถูกแล้วนี่ฮะใครที่บอกว่าต้องไปกราบกรานไปเลียตีนทำนะประเทศไทยเป็นอาณานิคมของอเมริกาตั้งแต่เมื่อไหร่หรือยังไงฮะหรือว่าทุกวันนี้ประเทศเราใช้ระบอบประธานาธิบดีเหรอเฮ้ยเอาขอโทษนะครับประเทศไทยเป็นรัฐอิสระนะครับเราเป็นรัฐเอกราชตามสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียเนี่ยเราเป็นรัฐชาติโดยสมบูรณ์มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเองคิดยังไงเนี่ยที่มาถามคำถามแบบนี้จะให้อนุทินไปเลียตีนทำเหรอไม่หรือจะให้อนุทินไปเลียตีนอย่าใช้คำนี้อาจารย์อย่าใช้คำนี้เอาเป็นว่าผมพูดตรงๆนะเพราะว่าอะไรเปล่าคำถามแบบนี้นะแปลว่าคุณอยากเห็นผู้นำประเทศเราเนี่ยไปเลียทำใช่ไหมอาจจะแค่บอกว่ามันเป็นอย่างนี้คุณไปคุยกับผมบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับพริกถ้ามันจะเผ็ดเนี่ยมันไม่มีเม็ดใหญ่ครับพริกขี้หนูถ้ามันเผ็ดเม็ดเล็กนิดเดียวพริกใหญ่ไม่เผ็ดครับถ้าอย่างนี้ผมถามอาจารย์ต่อแล้วมันจะมีผลกับเรื่องของภาษีหรือเปล่าเพราะทรัมป์ก็อาจจะเสียหน้าไม่มีครับไม่เกี่ยวครับเอาเลยครับไม่เห็นมีปัญหาเลยไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะผมฟันธงว่าไม่มีเพราะถ้ามีเนี่ยมันมีตั้งแต่ตอนที่กลับจากไอ้ปฏิญญาไอ้ตอนขาขาดไปรอบที่แล้วผมเนี่ยอยู่ในแวดวงเจรจาการค้าระหว่างประเทศมาโดยตลอดนะครับทำเรื่องกติกาการค้าระหว่างประเทศมาอย่าว่าแต่เรื่องภาษีทำเลยคุณปลดใบเหลือง IUU ค้ามนุษย์เนี่ยทำไมผมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ว่าเวลามหาอำนาจเขากดดันผ่านช่องทางแบบไหนนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมบอกเลยประกาศเลยนะครับว่าประเทศไทยไม่ใช่ขี้ข้าอเมริกาและประเทศไทยไม่ใช่ขี้ข้ามาเลเซียถ้าจะคุยกันในฐานะเพื่อนที่เสมอกันคุยกันในฐานะคุยกันแบบมิตรประเทศผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่บอกว่าจะต้องไปบอกว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้ต้องรายงานทรัมป์รายงานอันวาบ้าหรือเปล่าคิดยังไงผมว่าเขาน่าจะบอกว่าได้คุยกับโดนัลด์ทรัมป์หรือยังก็พูดอย่างเงี้ยคุยกับโดนัลด์ทรัมป์หรือยังแปลว่าอะไรเราจะปกป้องเอกราชของเราทำไมต้องไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เอาหลักก่อนนะครับถามว่าเราจะปกป้องเอกราชของเราไปคุยกับทรัมป์เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรถามหน่อยไอ้คนคิดคำถามเนี้ยโอเคคิดได้ยังไงไม่เป็นไรก็คือคิดได้ยังไงไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นและอาจารย์คิดว่ามันจะไม่ส่งผลกับแล้วมันจะไม่ส่งผลกับภาษีใช่ไหมฮะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเพราะถ้ามันเกี่ยวนะมันเกี่ยวตั้งแต่ตอนเราโวยเรื่องขาขาดไปแล้วถามว่าอเมริกาจะไปรออะไรล่ะถ้าคิดว่าเรื่องนี้จะต้องเกี่ยวกันนะครับตอนนั้นก็มีการโพสต์กันทาง X อ่ะทรัมป์ออกมาปฏิเสธอันวาไหมล่ะว่าอันวาโกหกว่าไม่เกี่ยวกันออกมาเลยฮะแน่จริงทรัมป์เองออกมาเลยได้อาจารย์พรอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมผมขอเนี่ยคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราก่อนนี้นะครับ YouTube นะฮะก็คือ Terror Digital นะ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะทางทีวีตรงนี้หมดลงแล้วนะครับสำหรับเวลานะฮะขอบคุณทั้ง3ท่านก่อนนะครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงเดี๋ยวพูดคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ
กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กันครบนะฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็อาจารย์ทรงฤทธิ์โพลเงินนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญนะกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียางกูลผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้อยากจะให้มาช่วยกันโหวตนิดนึงผมถามนะฮะทีมงานเราถามท่านว่าคุณคิดว่าปะทะรอบนี้จะจบเร็วหรือลากยาวจบในไม่กี่วันกอไก่ยืดเป็นสัปดาห์ขอไข่บานปลายเป็นเดือนคอควายงองูคือไม่แน่ใจเอาอย่างนี้จะเป็นคำถามเดียวกันที่ผมจะเรียนถามทั้ง3ท่านแล้วท่าน3ท่านคิดยังไงนะฮะในตอนท้ายเพราะว่าสำคัญตรงที่ว่ามันจะไปได้นานแค่ไหนเพราะครั้งนี้น่าจะหนักที่สุดตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาผมว่ารอบเนี้ยน่าจะหนักแล้วอาจจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าเท่าที่ผมติดตามได้สอบถามท่านรองโฆษกกองทัพบกนะครับท่านพันเอกริชาท่านบอกว่ายังยิงกันอยู่ในหลายพื้นที่ครับผม ยังอัดกันอยู่ในหลายพื้นที่นะฮะยังไม่ได้หยุดยิงกันนะฮะอาจารย์ธนพรครับวิเคราะห์กันต่อฮะเชิญฮะคือสงครามหรือการศึกสมัยใหม่เนี่ยฮะไม่มีใครเขาลบกันยืดเยื้อหรอกทินเพราะถ้าลบกันยืดเยื้อเนี่ยนะครับไอปฏิบัติการทางอากาศโดนเดินเนี่ยมันไม่มาหรอกมันไม่ใช่มนุษย์หินฟินสโตนเอาหินไปคว้างกันแล้วลบกันเป็นปีไม่มีครับอาวุธเดี๋ยวนี้มันพัฒนาเพื่อให้จบเร็วแล้วก็ไปเปิดศึกกันในเรื่องอื่นต่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้เห็นนะครับว่าเราใช้ยุทธวิธีใช้กำลังทางอากาศเป็นหลักโอเคนะครับแล้วก็ถล่มเป้าหมายในทางยุทธศาสตร์ซึ่งผมเรียนเลยว่าไม่ต้องห่วงครับไอ้ที่บอกว่าทหารยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาทำหมดแล้วผมพูดได้แค่นี้เพราะอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งไปดูงานที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษมาก่อนหน้านั้นก็เพิ่งไปพบผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาแต่เรื่องความลับในการลบเนี่ยไม่มีใครเขาเอามานั่งเล่ากันออกทางสื่อแล้วไม่จำเป็นต้องพูดนะครับไม่ต้องไปห่วงครับไอ้หนังที่เราเคยไปดูว่ามีหน่วยโน่นหน่วยนี่เข้าไปตัดหลังแนวเนี่ยเขามีครบหมดแหละแต่เขาจำเป็นต้องแหกปากบอกไหมล่ะไม่ต้องแหกปากครับคนเหล่านี้เวลาเขาลบเนี่ยเหมือนนักสืบตำรวจเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกเขาทำงานของเขาจบนะครับงานเขาจบที่ตรงไหนพอดพิกัดได้ที่เป้าหมายทหารได้นะครับจากนั้นมีการโจมตีแม่นยำทำลายเป้าหมายทหารได้นี่คืองานเขาจบนะครับแล้วเราเห็นไหมครับว่าวันนี้เนี่ยกระบวนท่าเราเนี่ยนะครับทำงานกันเป็นระบบฝ่ายทัพ2นะครับก็ลบไปทัพภาคที่1ก็ฉวยโอกาสนะครับเข้าไปที่บ้านหนองยาแก้วนะครับเราทำงานกันเป็นระบบและเดี๋ยวคุณคอยดูนะอีกไม่นานนะครับโอเคเราจะไม่บอกนะก็เห็นอีกโอเคเรายังไม่พูดนะเพราะอะไรเพราะผบเราทัพวันนี้เขาเห็นภาพเดียวกันโอเคเอางี้เอาเป็นว่าเราพูดกันประมาณนี้เราไม่ลงรายละเอียดเราจะไม่พูดไปกว่านี้เพราะว่ากัมพูชาเขาดูเราอยู่แต่ก่อนที่ผมจะไปที่ท่านรองโจ๊กนะฮะอาจารย์ธนพรเห็นด้วยกับอาจารย์สมฤทธิ์ไหมครับว่าเราต้องทำงานรุกที่บอกว่ารุกแล้วก็ยกระดับขึ้นมาแล้วบอกกับชาวโลกเลยว่านี่คือการศึกสงครามเนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกลางเมืองนี่แหละครับการจะเอาชนะสงครามได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยคือการเอาชนะทางการเมืองเหมือนตอนเราลบกับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับทหารเราก็เหนือกว่าแต่มันไม่ได้จบไงเรามาจบเพราะเราต้องชนะทางการเมืองเกมการเมืองระหว่างประเทศก็เช่นเดียวกันผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศในยุคนี้ก็คงถอดบทเรียนจากยุคที่แล้วนะครับเราเห็นไหมครับอยู่ดีๆคุณศรีศักดิ์ก่อนแกบินไปไม่มีข่าวมีคุยเลยว่าแกบินไปเจนีวาโผล่ทีนึงเลยเป็นข่าวเลยดังทั่วโลกเพราะนั้นผมเชื่อว่านะครับรอบนี้รัฐบาลไทยนะครับเรามีเอกภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่มีที่ตินะครับแต่มันเปรียบเทียบกับรัฐบาลที่แล้วเนี่ยมันดูดีขึ้นคราวนี้ข้อเสนอของอาจารย์ทรงฤทธิ์เนี่ยมันจะมาสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเสนอคุณอนุทินไงว่าถ้าจะประกาศตัวว่าเฮ้ยฮุนเซนคือศัตรูของชาติและต้องเอาให้หนักเลยว่าฮุนเซนคือศัตรูของมนุษยชาติไม่ใช่เฉพาะคนไทยและประเทศไทยประกาศตัวที่รัฐสภาพรุ่งนี้นะครับประชุมครม.ท่านนายกครับรีบนะครับเอาเป็นมติครม.ขอเปิดประชุมสภาตามมาตรา165เร่งด่วนเลยเร่งด่วนเลย165หรือ162อาจารย์165ครับนะครับเร่งด่วนเลยครับแล้วไปประกาศกันในสภาเลยได้ครับรับรองว่าไฮไลท์ทั่วโลกนะครับมันจะมาได้ครับมาโฟกัสที่ท่านครับผมนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งจุดที่ทางฝั่งไทยนะท่านรองโจ๊กไปโจมตีแล้วก็ไปทิ้งระเบิดใส่ก็คือคาสิโนอันเนี้ย
มันมีความสำคัญอย่างไรแต่ก่อนที่จะไปที่ท่านโจ๊กในการวิเคราะห์นะครับผมขออนุญาตไหนๆอาจารย์ธนพรพูดถึงท่านศรีศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดนะฮะสังหารบุคคลชี้แจงข้อเท็จจริงจุดยืนของประเทศไทยว่าเราปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาและมีการเปิดหลักฐานนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนหน่อยครับ That's another slide showing on the mobile phone we found a video clip recorded on the 8th of June 2025 showing Cambodian personnel being trained in the laying of PMN2 mines not to remove them វាហើយមិនមានអីឆ្កឹះអានេះឲ្យហាប់តិចតកាត់បងមានតកាត់គីឡូនេះនេះអាកន្លះរត់បាត់ទៅដល់ពេលយើងដោះអាកន្លះនេះចេញហើយទាញប៉ុន្តែអត់ច្បាច់នេះណាហើយកាន់ឲ្យជាប់វាទៅបូតអី We also obtained images recorded on the 19th of August 2025 showing Cambodian soldiers emplacing the PMN2 mine. These were obtained via the Telegram application under the phone owner's account. Forensic analysis identified one individual in the images as a Cambodian officer. คุณผู้ชมครับสุภาพสตรีท่านที่อธิบายเป็นเสียงของท่านอุษนาพีรานนท์นะฮะท่านเป็นเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครเจนีวาแสดงหลักฐานกลางวงประชุมกัมพูชาไม่พอใจอย่างแรงกล้าเลยนะครับและเหมือนแบบจะพยายามจะประท้วงด้วยแต่ว่าทางด้านของที่ประชุมบอกนะปล่อยไปเปิดมาจะได้เห็นเลยโลกผมว่าอันนี้เป็นจุดช็อกอันนึงแล้วแหละที่ทำให้เขาตั้งตัวไม่ทันด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็นนี้ผมไปที่ท่านรองโจ๊กแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ทรงฤทธิ์ได้คงวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องที่เรา move นี่เป็นหนึ่งใน move ที่อาจารย์บอกใช่ไหมเราต้องฟ้องชาวโลกเราต้องฟ้องเวทีโลกว่าเนี่ยกัมพูชามันทำแบบนี้แต่หนึ่งจุดที่เรามีการทิ้งเขาใช้คำว่าทิ้งไข่นะทิ้งไข่ไปก็คือคาสิโนครับคาสิโนแล้วปึ้มมีภาพด้วยใช่ไหมบึ้มเข้าไปท่านรองโจ๊กในฐานะที่ท่านนั้นก็ทำเรื่องของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ก่อนหน้านี้แล้วก็ไอ้พวกคาสิโนท่านก็บอกนี่แหละมันเป็นกล่องดวงใจของฝั่งกัมพูชาอันนี้มีนัยสำคัญยังไงปึ้งในการทลายครับอันนี้ผมต้องชมเชยกองทัพอากาศนะครับนะที่ปฏิบัติการในเรื่องของการทิ้งบอมคาสิโนเพราะว่าต้องเข้าใจว่าคาสิโนเนี่ยเป็นรายได้หลักนะครับที่หล่อเลี้ยงรัฐบาลฮุนเซนนะครับรัฐบาลกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่านะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราควรจะต้องฉวยโอกาสแบบนี้นะครับนอกจากเมื่อมีการในเวทีทางการทูตนะครับนะวันนี้เรามีรัฐมนตรีศรีศักดิ์ซึ่งผมไม่รู้จักท่านแต่ผมชื่นชมว่าท่านเก่งมากนะครับนะแล้วก็ผมก็ยอมรับว่าท่านเก่งกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในยุครัฐบาลที่แล้วนะครับซึ่งพี่ปูเนี่ยท่านไม่สามารถบริหารจัดการได้คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนที่แล้วนะครับแต่ว่ารัฐมนตรีศรีศักดิ์เนี่ยท่านมีประสบการณ์นะครับแล้วท่านก็ได้สร้างให้เราเห็นแล้วว่าท่านสามารถตอบโต้ได้นะครับนะแล้วก็เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทูตเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยจะต้องขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราทำใช่ครับได้ดีใช่ไหมฮะได้ดีครับแล้วก็การโจมตีทางอากาศวันนี้นะครับผมก็ต้องกล่าวเรียนว่าในเรื่องของการทำสงครามเนี่ยผมมองว่าวันนี้นะเครื่องมือต่างๆเนี่ยเทคโนโลยีมันมากนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการทำสงครามมันไม่นานนะครับนะเราจะต้องอาศัยโอกาสเหล่านี้โจมตีจุดยุทธศาสตร์ของเขาทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นแหล่งรายได้ของเขานะครับอย่าลืมว่าคาสิโนเนี่ยมันมีตั้งแต่สายตะกูมานะครับผมมองว่าเราน่าจะอาศัยช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ยทิ้งบอมลากยาวตั้งแต่สายตะกูมาเลยนะครับแต่ว่าคาสิโนบางพื้นที่มันมีเจ้าของเป็นคนไทยบ้างหรือเปล่าฮะก็อย่างนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าแต่ว่าจุดต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาวันนี้มันเป็นรายได้ที่หล่อเลี้ยงรัฐบาลของกัมพูชาถูกไหมครับนะเพราะนั้นอย่าลืมว่าคาสิโนเนี่ยในกัมพูชามันไม่ใช่คาสิโนแบบสิงคโปร์มันเป็นคาสิโนที่บวกสแกมเมอร์บวกคอลเซ็นเตอร์นั่นมันข้อต่างนะครับข้อแตกต่างนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อเรามีโอกาสเราต้องทำนะครับผมก็ต้องกล่าวเรียนว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีแสนยานุภาพมากกว่ากัมพูชานะครับวันนี้เมื่อเขาลุกลามเราก่อนนะครับแน่นอนในเรื่องของการทูตเนี่ยเราต้องแสดงให้นานาประเทศเห็นว่าการทูตเราเชิงรุกคือเขาลุกลามเรานะในการปฏิบัติการเนี่ยนะครับเราต้องปฏิบัติการทีเดียว
ต้องให้เขาเข็ดหลาบว่าต่อไปคุณจะมารังแกประเทศไทยหรือคุณจะมาแหยมกับประเทศเราไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมีแสนยานุภาพที่มากกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อได้จังหวะต้องเอาเสียที จังหวะจากโคน ครับ มาแล้ว แต่ว่าถามว่าเราต้องเข้าใจว่าระบบไทยระบบราชการไทยเราเนี่ย ครับ การสั่งการเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ากองทัพเนี่ยเขาพร้อมเขามีเอกภาพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าของไทยเราต้องรอรับคำสั่ง ต้องรอรับคำสั่งจากผู้นำรัฐบาล มันจะวกมาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องกลับเรียนว่าวันนี้นะฮะถ้าเป็นผมเองนะฮะผมต้องเอาเสียทีเพราะว่าอะไรครับหลายรอบแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ จังหวะมาแล้ว จังหวะมาแล้ววันนี้อะไรครับ เอาให้มันจบไปเลยใช่ไหม เอาให้มันจบเพราะอะไรครับ ชาวบ้านแนวเขตชายแดนเนี่ยนะครับไม่ต้องย้ายบ้านเดี๋ยวก็เข้าหลบภัยเดี๋ยวก็ออกมาจากหลบภัยมาอยู่บ้านเดี๋ยวก็กลับมาหลบภัยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องมองว่าทำไมกัมพูชาเราต้องตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมกัมพูชาก็ถึงไม่เกรงใจเรา ครับครับ ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกกลัวเราถูกไหมครับผมยอมรับว่ารัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลนายกทักษิณเนี่ยต้องถือว่าท่านแย่มากนะครับเพราะท่านไปมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนมันก็ทำให้อะไรครับท่านก็ไม่สั่งการถูกไหมครับไม่กล้าดำเนินการแต่ว่ามารัฐบาลนายกอนุทินแล้วเนี่ยนะครับท่านต้องเอาเสียทีนะครับแล้วผมมองว่านะครับวันนี้เป็นโอกาสของท่านนายกในการชิงแต้มบวกถ้าท่านจะในเรื่องของการเมืองนะครับนะแต่ว่าเมื่อท่านชิงแต้มบวกสิ่งที่ได้คือประเทศชาติและประชาชนนะครับผมก็มองว่าวันนี้นะครับอะไรที่เราเป็นแนวชายแดนที่เป็นเรื่องเศรษฐกิจหล่อเลี้ยงกัมพูชาต้องตัดทอดน้ำเลี้ยงให้หมดนะครับนะวันนี้ในเรื่องของอะไรคาสิโนเรารู้อยู่แล้วว่าคาสิโนคือเป็นฐานสแกมเมอร์นะครับไอ้พวกนี้ต้องทิ้งบอมให้หมดถูกไหมครับเรามีแสนยานุภาพที่มากมายมหาศาลเอางี้วันนี้ เรามีความชอบทำไหม มันก็ต้องถามแบบนี้ว่าอันนี้ถ้าถามผมนะฮะผมก็ต้องตอบว่านายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศต้องหาความชอบธรรมในเรื่องแบบนี้ถูกไหมครับอันนี้ผมถึงบอกว่านายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยท่านต้องไปอะไรครับไปเดินในเรื่องของอะไรครับเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของอะไรครับการทำให้นานาประเทศเขารู้เฮ้ยว่าเราที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรแต่ว่าถ้าท่านไม่มีการทูตเชิงรุกนะครับทหารก็เหนื่อยถูกไหมครับก็เห็นด้วยกับสิ่งที่อาจารย์ทรงฤทธิ์บอกไปแน่นอนครับแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับรอเขายิงมาเรายิงตอบยิงมายิงตอบถูกไหมครับแล้ววันนี้เขายิงเข้ามาในบ้านเราเนี่ย30 กิโลเมตรละถูกไหมครับต่อไปมันจะไม่ยิงเข้าไป60 กิโลเมตรเหรอนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเรียกว่าวันนี้เรื่องการเมืองต้องพักไว้ก่อนนะครับแต่ว่าต้องเอาเรื่องประเทศชาติก่อนนะครับนะฮะครับผมได้ครับอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับเมื่อเช้านี้นะฮะฐานไทยเราใช้เครื่องบินรบ F-16 แล้วก็อาวุธต่างๆเปิดฉากโจมตีตำแหน่งกัมพูชาตามนายชายแดนนะครับแล้วก็อาจารย์ตั้งข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งอยากให้อาจารย์ขยายความเพิ่มเติมซึ่งมันอาจจะเกี่ยวโยงกันที่เราพูดทั้งหมดนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเดียวกันกับที่ฮุนมาเน็ตก็คือนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและผู้นำเวียดนามครับคุณผู้ชมร่วมกันเปิดด่านชายแดนที่จังหวัดเปรยแวงอาจารย์ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงครับคืออะไรเป็นประโยชน์ฮุนเซนใช้หมด จริงๆการเปิดด่านเนี่ยเขากำหนดมาล่วงหน้าแล้วก็คือนายกมาเจอกันมันก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ๆมันทำใช่ไหม นะฮะความจริงๆก็คือนายกของเวียดนามคนปัจจุบันครับแต่ทำไมเขาเต้าเอาเรื่องนี้มาใส่ในเหตุการณ์ที่อยู่ชายแดนกับไทยนะครับคือในเนื้อข่าวเนื้อภาพเนี้ยเวลาเขาอธิบายนะครับเขาประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยไปคุกคามสันติภาพนะครับแล้วก็เลือกในวันที่กัมพูชาและเวียดนามจะเปิดด่านเพื่อสันติภาพเพื่อทำมาค้าขายระหว่างกันก็ประมาณว่าต้องการดึงเวียดนามมาเป็นพวกอยากจะขอความเห็นใจของเวียดนามว่าเนี่ยฉันถูกประเทศไทยถล่มอยู่ตอนนี้แล้วก็เนี่ยเหตุการณ์วันนี้เขาที่ทิ้งระเบิดเนี่ยก็หยามการเปิดด่านเราไหมอะไรประมาณนั้นมันจะออกแนวนั้นก็มันเป็นความเจ้าเล่ห์ของคุณเซนอยู่แล้วนะครับก็ในเนื้อข่าวเนี่ยเขาเขียนอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ไม่ต้องกังวลฮะเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาเกลียดฮุนเซนมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วเวียดนามเกลียดฮุนเซนใช่ครับแต่เขามีภาพ
ไปเปิด ก็ไม่เป็นไร ด่า นี่ฮะก็คือการเกลียดนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ทำมาค้าขายจริงไหมครับ อ๋อแต่อาจารย์มองว่าเขาเกลียดทำไมถึงเกลียดตั้งแต่ 2012 ครับ ก็วาระเรื่องทะเลจีนใต้ ปี 2012 นี่ฮุนเซนเป็นประธานอาเซียน ตอนนั้นจีนยังไม่มีนโยบายวันเบลวันโรดนะครับ 2012 เนี่ยจีนยังยึดโยงเรื่องทะเลจีนใต้ก็คือฉันจะเจรจากับคู่ขัดแย้งแบบทวิภาคีเท่านั้น แต่ทีนี้ 4 ประเทศที่อยู่ในอาเซียนที่ขัดแย้งกับจีนตอนนั้นเนี่ยมาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนามแล้วก็บรูไนเนี่ยอยากจะให้กรอบความขัดแย้งเนี่ยอยู่ในวงของอาเซียน จีนก็ต้องมาคุยกับอาเซียนทั้ง 10 ถ้ามองในแง่ของอำนาจต่อรองนะฮะในเวทีการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยคุยกับ 10 ประเทศเนี่ยมันมีน้ำหนักในการต่อรองมากกว่าคุยแบบ1 ต่อ 1ใช่ไหมครับในตอนนั้นสมัยนั้นผู้นำสูงสุดของจีนคือท่านหูจินเทาแต่อย่าลืมนะฮะท่านหูจินเทาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีแล้วก็เป็นเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย10 ปีในขณะที่ท่านสีเป็นรองมาแล้ว10 ปีเช่นเดียวกันนะครับมันเหลื่อมกันอยู่นิดหนึ่งคุณถิ่นก็คือเมื่อปี 2012 ในปีที่ฮุนเซนเป็นประธานอาเซียนเนี่ยจีนขอให้ฮุนเซนบอกว่าอย่าบรรจุวาระทะเลจีนใต้เข้าสู่การประชุมอาเซียนซัมมิตฮุนเซนทำตามในขณะที่คู่ขัดแย้งกับจีนในทะเลจีนใต้มีฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซียและบรูไนปกติแล้วมาเลเซียกับบรูไนเนี่ยจะเลือกที่จะสงบนิ่งแต่ไปผลักหลังให้ฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยชนแทนครับซึ่งฟิลิปปินส์เวียดนามก็สหรัฐอเมริกาใช่แต่ฟิลิปปินส์เนี่ยตอนนั้นเป็นลูกของอาควิโนนะฮะลูกของอาควิโนอาควิโนที่3เบเนดิกต์อาควิโนที่3หรือชื่อเล่นเขาชื่อนอยนะเป็นครั้งแรกของประชุมอาเซียนซัมมิตที่ไม่มีแถลงการร่วมผู้นำและเวียดนามไม่พอใจอย่างยิ่งที่ฮุนเซนทำอย่างนี้ตามที่จีนต้องการเขาเลยโกรธใช่เลยเกลียดใช่ก็นับตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาปกติคนจีนผู้นำของกัมพูชาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปที่ฮานอยตั้งแต่ปี 2012 ไม่มีใครกล้าไปกลัวเข็มเลยมาที่ไทยแทนมาไทยบางคนนะครับฮุนเซนเนี่ยไม่กล้ามาอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าตั้งแต่ฮุนเซนยุยงให้เผาสถานทูตไทยแล้วเราเนี่ยมองว่าฮุนเซนไม่เป็นมิตรฮุนเซนเนี่ยเขาไปคือก่อนปี 2012 เนี่ยเขาไปฮานอยนะแต่หลังปี 2012 เนี่ยแล้วมันมาก่อเรื่อง 2008 2013 เนี่ยฝีมือฮุนเซนทั้งสิ้นเลยนะครับนั่นแหละคือความต่อเนื่องของเขานะครับทุกวันนี้ก็เป็นฝีมือฮุนเซนนะฮะเขาไม่กล้าไปฮานอยตั้งแต่นู้นแล้วทุกวันนี้เวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยฮุนเซนเนี่ยบินไปที่สิงคโปร์นะครับไปเปลี่ยนดวงตาเทียมก็ไปที่โตเกียวคือไม่ไปทุกวันนี้ตาซ้ายเขาเนี่ยเป็นตาที่หลับไม่ลงนะครับเพราะเขาตาเสียดวงตาเสียตั้งแต่เขมรแดงยึดอำนาจลอนดอนนะครับถ้าจำไม่ผิดก็วันที่ 17 มีนาปี 1975นะฮะนั่นแหละฮุนเซนก็เสียตาดวงตาเบื้องซ้ายแต่ว่าก็ยังใช้สายตาใช้ดวงตาเทียมที่ไม่ไฮเทคแต่ทุกวันนี้เขารวยจากอะไรครับสแกมเมอร์ชัดเจนใช่ไหมฮะชัดเจนแล้วรวยจากคนไทยนะสแกมเมอร์รวยจากคนไทยนะฮะเพราะจีนก่อนรวยจากจีนก่อนเพราะจีนโดนสแกมเมอร์หนักเขาปราบปรามย้ายมาที่เมืองไทยตอนนี้ฝรั่งก็โดนหมดแล้วฮะโดนหมดทั่วโลกใช่ไหมฮะเอาไม่งั้นในการเขาจะโวยทำไมอ่ะฝรั่งก็โดนเกาหลีก็โดนแล้วเขาโวยแล้วเขาจัดการจริงจังไงก็ถูกไงก็เราเริ่มแล้วไงเราเพิ่งเริ่มก็มาช้าดีกว่าไม่มานะครับหรือว่าจะไม่ให้เริ่มมันก็มีอยู่แค่นี้คือด่าก็ด่าไปนะผมน่ะไม่ได้ห่วงห้ามเลยใครจะด่าอนุทินเชิญตามสะดวกแต่คำถามคือว่าหรือจะไม่ให้เขาเริ่มก็แค่นี้ด่าแล้วคืออะไรหรือสถานการณ์หรือสถานการณ์บีบคั้นให้เขาต้องเริ่มก็ดีแล้วเพราะมันเป็นเรื่องของการเมืองคือมันจะทำอะไรนะถ้ามันเริ่มก่อนมันดีทั้งนั้นแหละนะครับคราวนี้ผมกลับมาที่เมื่อกี้เรื่องบ่อนที่คุณถามว่าไปหย่อนไข่เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ทรงฤทธิ์ความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยนะประเด็นนี้ผมจะบอกว่าการข่าวเนี่ยในการทำศึกเนี่ยเว้ยเขามีข่าวกรองนะครับตำรวจทหารเนี่ยเขาทำงานเนี่ยเขาเรียกเขามีข่าวกรองแสดงว่าไอ้ที่เขาไปทิ้งระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำหน้าที่เป็นบ่อนคาสิโนอย่างเดียวมันก็ต้องเป็นที่มั่นที่สามารถเข้ามาใช้อาวุธทางทหารได้ผมไม่ต้องเอ่ยปากนะครับว่าอาวุธอะไรแต่เอาเป็นว่าถ้าทหารเนี่ยนะครับ
เอา F16 ขึ้นเพื่อไปหย่อนนะครับทิ้งระเบิดคาสิโนที่เป็นอาคาร แล้วข้างในมันมีแค่โต๊ะบาคาร่าเนี่ยทั้งโลกนี้ไม่มีใครเขาทำครับเพราะอะไรครับเอาน้ำขอโทษนะครับเอาเครื่องบินขึ้นเอาระเบิดไปหย่อนเนี่ยหลายบาทนะครับเพราะนั้นเขาต้องมีแหล่งข่าวมีข่าวกรองแล้วว่าไอ้คาสิโนนั้นเนี่ยซึ่งวันนี้ไม่ใช่แค่ช่องอ่านมานะคุณทินช่องจอมนี่ล่าสุดเขาต้องมีข่าวกรองมาแล้วว่าผมถึงบอกว่าไอ้ที่บอกว่าเฮ้ยมึงไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้มึงหุบปากกันได้แล้วเรื่องหลายเรื่องมันเป็นความลับในทางทหารอวดรู้กันจริงโอเคผมแค่บอกว่าลักษณะแบบนี้นะครับไอการที่ไปทำลายที่มั่นเนี่ยแสดงว่าที่มั่นเหล่านั้นน่ะมันต้องมีนะครับเครื่องมือในทางทหารอยู่เขาถึงไปทำลายนะครับคราวนี้ถามว่าเขาทำไปทำไมคราวนี้ผมจะเสริมอาจารย์ทรงฤทธิ์ครับวิธีที่จะจัดการฮุนเซนมันต้องเริ่มจากการทำลายศักยภาพกองทัพกัมพูชาให้ได้ก่อนครับคุณคิดดูนะคนไม่พอใจฮุนเซนน่ะมีทั้งประเทศครับแต่ถ้าทหารที่ยังจงรักภักดีกับฮุนเซนนะครับยังอยู่ในศักยภาพที่จัดเต็มพร้อมรบยังไงนะพลังประชาชนเนี่ยถ้าเกิดเข้าหมันไส้ฮุนเซนเนี่ยนะครับยังไงก็สู้ไม่ได้พูดไงครับมือเปล่ามันจะสู้ปืนได้ยังไงเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับสิ่งที่เสนาธิการทหารบกพูดอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วเสนาธิการทหารบกท่านพูดว่ายังไงวันนี้เราจะปฏิบัติการจนกว่าเพื่อทำลายศักยภาพกองทัพกัมพูชานะครับให้หมดสภาพเมื่อกองทัพกัมพูชาซึ่งเป็นหน่วยค้ำกำลังฮุนเซนหมดสภาพเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาตามมาเพราะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ทรงฤทธิ์เนี่ยพูดนั่นคือเป้าหมายในทางยุทธศาสตร์ซึ่งถูกต้องนะครับแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยยุทธศาสตร์เนี้ยเราจะไปถึงตรงนั้นได้วิธีการที่เราทำอยู่ก็คือทำลายสิ่งที่คุณเซนแข็งแกร่งที่สุดก็คือเครื่องมือค้ำบัลลังก์เขาก็คือกองทัพนะครับตอนนี้เรากำลังทำอยู่นะครับแล้วผมเรียนนะครับว่ารอบนี้เนี่ยฮุนเซนคิดไม่ถึงนะครับว่าเราจะตอบโต้แรงตั้งแต่วันแรกและผมจะเรียนต่อไปนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่ดอกเดียวนะครับการที่กองทัพภาคที่1ขยับเข้าไปที่หนองยาแก้วนั่นคือสัญญาณนะครับพื้นที่ตรงไหนล่ะครับที่มันเปราะบางที่สุดในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่1ก็คือพื้นที่เมืองปอยเป็ดซึ่งอยู่ตรงข้ามอรัญญประเทศนี่คือการส่งสัญญาณของการดำเนินกลยุทธ์ของกองทัพไทยในรอบนี้นะครับเบ็ดเสร็จได้ไหมฮะครั้งนี้อาจารย์ทรงฤทธิ์ก่อนที่ผมจะกลับไปที่ท่านรองโจ๊กคิดถ้ามองในแง่ของภัยคุกคามนะฮะเรามีความชอบธรรมครับนะฮะแต่ทีนี้มันจะลิมิตขนาดไหนก็คือต้องดูฮะก็คือเราไม่ใช่ผู้ร้ายแบบฮุนเซนนะครับแล้วเราสามารถลุกจนฮุนเซนขยับได้ยากขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราไม่เป็นผู้ร้ายนะครับข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอาไปเสนอสหประชาชาติเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเก็บรวบรวมจากการที่เรายึดโยงกฎกติกาของสากลนะครับในขณะที่ฮุนเซนนี่ฉีกทุกอันแล้วก็พยายามฟ้องพยายามพยายามเฟกอะไรสารพัดแต่เราไม่ทำนะครับคุณทินสังเกตดูสิเวลาเราไปแถลงต่อสหประชาชาติเนี่ยคือเนื้อทางนั้นนะครับเนื้อแล้วก็ได้ใจความทุกประเทศเนี่ยมองแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันประสบความสำเร็จก็คือฮุนเซนขยับไม่ได้ถึงรับเรื่องสแกมเมอร์ใช่ไหมฮะขยับไม่ได้ถึงรับเรื่องอนุสัญญาแต่ว่าทุนระเบิดสังหารบุคคลนะครับไอ้พวกเนี้ยพอมันขยับไม่ได้แล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ฮุนเซนพยายามที่จะขยับเพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันรัดเขาไว้แล้วนะครับแล้วเรื่องเขตแดนเรื่อง MOU เรื่องอะไรเนี่ยเขากระดุกกระดิกไม่ได้นะครับแต่ทีนี้พอมันมานั่งพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็คือ1จีนก็คือไม่เลี้ยงแล้วนะครับถ้าจะเข้าไปหาอเมริกาก็คือถูกกรงเล็บของพญาอินทรีตะกบแน่นอนนะครับสำรังสีก็จะมาหรือถ้าไม่มีสามก็จะมีคนอื่นนะครับแต่อันนึงถ้าจะมาเล่นกับไทยเนี่ยตอนนี้สถานการณ์การเมืองไทยมันก็เปลี่ยนคนก็เปลี่ยนและที่สำคัญก็คือกองทัพไทยเนี่ยมีเอกภาพตั้งแต่เราเปิดยุทธการครั้งแรกแล้วนะครับแล้วตอนนี้การเมืองก็มาเป็นเอกภาพกับความมั่นคงนี่คือสิ่งที่ประชาชนทุกคนมีความมั่นใจนะแล้วผมไม่เคยเห็นภาพที่คนที่อยู่ชายแดนแนวเผชิญหน้าเนี่ยปกติถ้าเขาได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเขาจะออกมาเรียกร้องนะออกมาโวยวายนะแต่ทุกวันนี้เราเห็นว่าเอาให้จบ
นี่คือเอกภาพแล้วนะครับเป็นเอกภาพเราไม่ต้องเรียกร้อง เพราะเรามีเอกภาพแล้วตอนนี้ซึ่งตรงข้ามกับฮุนเซนตอนนี้โปสเตอร์ของฮุนเซนเนี่ยเรียกร้องความเป็นเอกภาพในบ้านเขาเพราะมันไม่มีแล้ว เขาเจอหนัก เจอหนักครับแล้วก็เวลาเรามองกองทัพเนี่ยต้องมองอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราต้องจับตาต่อไปนี้ก็คือก้าวย่างของรัฐบาลกัมพูชาเอกราชภายใต้สมรังสีและมีแบ็คอย่างมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นยุโรปและอเมริกานะครับแล้วก็มีฉากนำหน้าเรื่องสแกมเมอร์ที่เขาจะลุยเข้าไปตรงนั้นนะครับให้เราดูตรงนี้วันไหนที่สมรังสีประกาศว่าฉันจะนั่งเครื่องบินไปลงที่สนามบินเตโจที่บอดีของฮุนเซน อันนั้นคือจบ คนกัมพูชาจะออกมาพรึบทั้งประเทศแล้วเมื่อพรึบแล้วอะไรที่อยู่ที่ตาเขม่าฐานของฮุนเซนเนี่ยมันก็ขยับไม่ได้แล้ว อันนี้น่าติดตาม น่าติดตามนะครับ แต่ขออนุญาตครับทั้งสองท่าน เพราะว่ามีข่าวด่วนเข้ามา ครับ ใช่ไหม จับหน้าพี่ ผ โจ๊ ม ก ไม่แน่ใจว่าท่านโจ๊ก เห็นหรือยัง ครับ จากกพคตร ครับ ถึงแม้มันไม่ใช่เรื่องของกัมพูชาที่เราคุยกันอยู่ แต่ผมคงต้องขออนุญาต ได้เอาเลยครับ ท่านโจ๊กนะครับล่าสุดฮะคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจทำไมมาช่วงนี้อะครับ มาช่วงจังหวะเนี่ยมีมติชี้ขาดออกมาแล้วนะครับ ว่าคำสั่งให้ออกจากราชการของท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กพร้อมกับลูกน้อง 5 นายเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายครับ ครับ อันนี้คาดหวังไว้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โดยคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่าการใช้ดุลยพินิจของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรหรือบิ๊กต่ายที่ลงนามคำสั่งก่อนหน้านี้ เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบจากกรณีที่มีการกล่าวหาว่ากระทำความผิดวินัยร้ายแรงเข้าไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ และคดีฟอกเงินครับ ท่านบิ๊กโจ๊ก ครับ แต่ท่านบิ๊กโจ๊กสามารถใช้ท่านอันนี้มันคนละกรณีกับ ปกครองสูงสุดเลยผมไม่แน่ใจ ครับงั้นผมอธิบายนะฮะ อันนี้เพิ่งทราบเมื่อกี้พร้อมๆ ไม่ฮะผม อ๋อ ทราบมาก่อนแล้ว เอาละครับโอเคงั้นผมขอเสริมประเด็นนี้เป็นประเด็นงอกหน่อยได้ไหมฮะอาจารย์ เชิญเลย เพราะว่า ครับเล่น ท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ครับ แล้วข่าวด่วนเข้ามาอย่างเงี้ยก็เลยถามท่านเลยฮะ คืออย่างนี้นะฮะผมอธิบายให้ฟังคืออย่างนี้คือวันเนี้ยคดีของผมนะฮะคือแบ่งเป็น2 ตอนแล้วกันนะครับในตอนแรกเนี่ยผมมีคำสั่งเขาเรียกว่าระบบเราเนี่ยมีคำสั่งให้ออกจากราชการเขาว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะฮะพอพบตรกิจรัฐมีคำสั่งให้ออกไว้ก่อนผมก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองนะฮะคืออย่างนี้โทษพอมีคำสั่งให้ออกราชการไว้ก่อนเนี่ยผมก็ต้องไปยื่นคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะวันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยระบบเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยไม่มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะเราก็ต้องไปยื่นศาลปกครองชั้นต้นแล้วถ้าชั้นต้นแพ้ก็ต้องมายื่นศาลปกครองสูงสุดอันสุดท้ายนะครับทีนี้ในยุคของรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์อาจารย์วิศนุเครืองามอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ท่านก็คิดขึ้นมาหลังจากมีการแก้พรบตำรวจว่าตำรวจเราเนี่ยไปฟ้องนอกองค์กรเยอะเพราะฉะนั้นควรจะให้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเพื่อรับเรื่องเขาเรียกว่ารับเรื่องร้องเรียนที่ลูกน้องถูกกลั่นแกล้งจากผู้บังคับบัญชาอันนี้มันจะเขียนไว้ในพรบนะมันจะใช้วอร์ดิ้งแล้วว่ารับเรื่องทุกข์เขาใช้ว่ารับเรื่องทุกข์ของตำรวจที่ถูกกลั่นแกล้งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปยื่นที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมซึ่งมีศักดิ์เทียบเท่ากับศาลปกครองชั้นต้นนะนี่นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาตำรวจเราถูกออกราชการผมยกอย่างไม่ว่าจะเป็นผมจะเป็นใครก็แต่มีคำสั่งลงโทษจะเป็นปลดออกไล่ออกอะไรต่างๆแทนที่จะไปฟ้องศาลปกครองทันทีนะก็ยื่นคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก่อนของผมก็เหมือนกันผมก็ยื่นคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมอันนี้แต่เพียงแต่ว่าปัญหาคืออะไรคุณทินปัญหาก็คือว่า คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยนะมีฐานะเทียบเท่ากับศาลปกครองชั้นต้นศาลนี่ก็ทวงคือศาลถูกไหมครับแต่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยซึ่งผมไม่เคยคาดหวังเลยเพราะอะไรครับเพราะเป็นตำรวจเสียมีรู้สึกมีอยู่7 คนเป็นตำรวจที่4 คนเพราะนั้นเป็นตำรวจ4 คนแล้วทั้ง7 คนเนี่ยก็มีอัยการ
มีศาลอยู่คนหนึ่ง ครับ แล้วรู้สึกมาจากที่ไหนอีกคน อ่า คืออย่างนี้คือหลักการดี แต่ว่าถามว่าคนจะมาพิจารณากฎหมายมหาชน กฎหมายปกครองเนี่ยนะมันมีหลักหลายหลัก หลักความเสมอภาค หลักความเท่าเทียมหลักได้สัดส่วนนะแต่ว่าเมื่อเอาตำรวจมาพิจารณาตำรวจ4 คนนี้ก็รู้จักตำรวจอันนี้ก็จะเป็นคำถามเข้าใจพอเข้าใจ ผมอธิบายนะครับ เพราะฉะนั้นตำรวจ4 คนนี้ก็มีลูกน้องในตำรวจ โอเค แล้วอีกอย่างคณะกรรมการเนี่ยมีที่ตั้งอยู่ที่ไหน ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โอเค ใช้ตึกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ ลูกน้องไอ้คนพิมพ์ก็ใช้ตำรวจนะเพราะฉะนั้นผมเลยโดนตั้งแต่ดอกแรกแล้วอาจารย์วิษณุออกมาแถลงว่าคำสั่งให้ออกราชการผมเนี่ยไม่ชอบ มีกฤษฎีกามีมติน่าจะ10-0น่ะว่าคำสั่งที่ให้ผมออกนั้นไม่ชอบแต่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมคณะเนี้ยไม่เอากฤษฎีกามาพิจารณาเลยเอางี้ในครั้งแรกนะผมยื่นไปเนี่ย6 ประเด็นเชื่อไหมว่าตอบผมมาว่าไงคุณทินตอบผมมาอย่างเดียวว่านี่ผมยังเก็บไปเลยนะคำสั่งนั้นชอบแล้วประเด็นอื่น6 ประเด็นนั้นไม่ต้องพิจารณาคือมันไม่ได้ไงฮะคืออย่างนี้การพิจารณาเรื่องกฎหมายมหาชนมันไม่เหมือนอาญานะเพราะฉะนั้นกฎหมายมหาชนเนี่ยคือการตัดอนาคตรับราชการเขาเลยนะเพราะฉะนั้นมันต้องพิจารณาอย่างรอบด้านไม่ได้หมายว่าคุณมีอำนาจแน่นอนคุณมีอำนาจไปยิงตำรวจแต่เหตุแห่งการไปยิงเนี่ยคุณมีเหตุผลในการไปยิงเขาหรือเปล่านี่นะครับหรือคุณมีอำนาจจะให้เขาออกคุณเซ็นออกได้เลยแต่คุณมีเงื่อนไขในการออกคำสั่งหรือเปล่าอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยผมไปแล้วนะแล้วอันนี้เป็นอันที่2อันนี้ที่ออกมาเนี่ยคือคำสั่งไล่ออกมันมีให้ออกไว้ก่อนแล้วไล่ออกแต่ตอนนี้คำสั่งให้ออกผมเนี่ยอยู่ระหว่างศาลปกครองกำลังพิจารณาอยู่คำสั่งให้ออกอยู่ระหว่างศาลปกครองพิจารณาแต่คำสั่งไล่ออกเนี่ยคืออย่างนี้คำสั่งไล่ออกเนี่ยปกติเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเขาคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเขาเชิญให้ผมไปชี้แจงผมก็ให้สัมภาษณ์รายการต่างๆว่าผมไม่ไปชี้แจงหรอกเพราะผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องออกมาแบบยกคำร้องผมเพราะว่าอะไรครับเพราะตำรวจด้วยกันทั้งนั้นเราคือภาษาหรือรู้มือกันอยู่แล้วถ้าอย่างนี้แนวทางของท่านคือยังไงต่ออันนี้คือจบแล้วใช่ไหมก็ไอ้คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมจบแล้วเพราะฉะนั้นของผมเนี่ยรอศาลปกครองสูงสุดอย่างเดียวนะครับตอนนี้ขั้นตอนยังไม่จบส่วนนี้ผมทราบก่อนแล้วเอางี้ผมสมมติว่าคณะกรรมการเขาจะประชุมวันที่12ผมทราบก่อนตั้งแต่วันที่10ว่ายกผมแน่นอนคือเอางี้ผมทราบก่อนประชุมโอเคมันทำไมทราบก่อนประชุมได้ด้วยไม่รู้นะผมเข้าใจไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้วแต่ยังมีก๊อกหนึ่งคือศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองสูงสุดครับอันนั้นก็ต้องรอต่อไปคือผมต้องรอตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้คำสั่งให้ออกผมเนี่ยอย่างนี้นะผมอธิบายว่าคำสั่งให้ออกของผมเนี่ยตอนนี้ในคณะกรรมการศาลปกครองสูงสุดเนี่ยองค์คณะมีมติ3-2ว่าคำสั่งที่ให้ผมออกนั้นไม่ชอบนะทีนี้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างก็มีคลิปเสียงเห็นไหมที่ออกมาก็มีคลิปเสียงจากประธานศาลปกครองสูงสุดที่มาแทรกแซงความอิสระขององค์คณะโดยผ่านประธานแผนกแล้วผมก็ฟ้องอาญาทุจริตนั่นคือท่านโจ๊กเคยเล่าในรายการแล้วเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าอันนี้ก็คือรอครับรอซึ่งเพราะนั้นไม่รู้จะเมื่อไหร่ใช่ไหมก็น่าจะเร็วๆนี้ผมว่าวันนี้ผมเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวนะที่ฟ้องตุลาการศาลปกครองสูงสุดมากที่สุดในประเทศไทยวันนี้ผมฟ้องประธานศาลปกครองสูงสุดผมฟ้องรองประธานศาลปกครองสูงสุดไป2 คนแล้วแต่ท่านสุรเชษฐ์ก็โดนฟ้องหลายคดีเหมือนกันใช่ไหมฮะมีคนฟ้องมีไม่ผมโดนฟ้องตอนนี้ผมมีหลัก1 คดีเรื่องเว็บพนันอยู่ปปชแล้วปปชเมื่อปีที่แล้วก็มีมติ12-0ยุติเรื่องผมนะแต่ว่าไม่ยอมออกมาเพราะว่ารอช่วยท่านต่อศักดิ์อยู่นะยาวแล้วงานนี้โอเคเอาเป็นว่ายาวแล้วเอาเป็นว่าตอนนี้คือรอศาลปกครองสูงสุดรอศาลปกครองสูงสุดครับโอเคอันนี้ผมไม่ได้กังวลได้ครับอย่างนี้คุณผู้ชมครับ
อาจารย์ทรงเรียนอาจารย์ธนพรครับเซลล์บอร์ดแคสต์เตือนภัยขั้นรุนแรงจังหวัดตราด ครับ ในพื้นที่อำเภอเมือง ครับ อำเภอบ่อไร่อำเภอคลองใหญ่ ครั อบ พยพออกจากพื้นที่ทันทีนะฮะเซลล์บอร์ดแคสต์ขึ้นมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ อันเนี้ย17:46 นาที ครับ ปพทำเซลล์บอร์ดแคสต์เท่ากับว่าตอนนี้สถานการณ์น่าจะตึงเครียดขึ้นมา ไม่หรอกฮะคือแนวเนี่ย ละ คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ไงคุณทิน ฮะ จริงๆแพทเทิร์นในรอบนี้ก็ไม่ต่างจากรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการชิมลางกันที่จังหวัดตราดนะครับแล้วก็ไล่ไปถึงเนี่ยสระแก้วอะไรก็ว่ากันไป เพียงแต่จุดที่จังหวัดตราดกับที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย ครับ เอาผมพูดตรงๆนะครับ ทางกัมพูชาเนี่ยเขาหยั่งเชิงแล้ว โอเค นะครับว่าถ้าเปิดมากเกินไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ไหวเราพูดกันตรงๆคือช่วงนี้ช่วงกำลังยิงกันอยู่อย่าให้ผมพูดลึกเลย ครับครับ แต่เอาเป็นว่าเซลล์บอร์ดคาสต์แจ้งแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าระบบพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังของเราเนี่ยก็ต้องเริ่มขยับนะครับ นั่นก็แปลว่านะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับในทางทหารเนี่ยก็คงมีข้อมูลแหละนะครับมีข้อมูลในทางทหารมีข่าวกรองแหละนะครับว่าจะต้องมีการปฏิบัติการไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตาม อันนี้ผมพูดแค่นี้ ครับ นะครับคือช่วงนี้ โอเค เป็นช่วงที่ยิงกันเนี่ยถึงผมรู้ โอเค มากกว่านี้เนี่ยแต่ เรา ผ ก็ ม ไม่พู ก็ ด จะไม่แหกปาก อ่ะ นะครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ท่านโฆษก ครับ กองทัพบกนะอาจารย์ ครั ส บ มฤทธิ์ก็คือ ครับ ท่านพลตรีวินไทยสุวารีเนี่ย ครับ พูดในรายการของโหนกระแส ครับ บอกขณะนี้ทหารไทยบาดเจ็บ 11 นายเสีย ครับ ชีวิต 1 นายขณะที่ฝั่งกัมพูชาไม่ประกาศเรื่องความเสียหาย และทหารกัมพูชาบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากน้อยเพียงใดก็ไม่พูด อาจารย์คิดว่าตัวเลขเขาคงจะไม่ประกาศใช่ไหม เขาไม่ประกาศอยู่แล้ว จากครั้งที่แล้วนี่ตายเป็นหลายพัน ครั้ง หลาย ที่ พัน แล้ว ก็ เขา ไม่ ก็ พูด เขาก็บอกว่าที่ตายเยอะๆทหารไทย แล้วครั้งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อีกหรือ ก็ เปล่า ก็เป็นเหมือนกันนะก็มันเป็นสื่อทางเดียวนะฮะก็คือผูกขาด มันไม่มีอะไรตรวจสอบได้ใช่ไหมล่ะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็คือเมื่อเขาเปิดทางบกแล้วเนี่ยเขาก็มีกองทัพเรืออยู่นะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะเขาไม่มีเรือรบนะมีแต่เรือตรวจการ 20 ลำที่จีนยกให้ก็คือของเก่านั่นแหละนะไม่มีอะไรซับซ้อนกองทัพเรือของกัมพูชาเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับ แต่มันก็สามารถที่จะก่อความวุ่นวายได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ยังไงก็ต้องเชื่อมั่นในนาวิกโยธินของไทยนะฮะผมเคยไปดูซ้อนรบซ้อนอะไรเนี่ยเราคนละระดับนะครับ แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ถ้าเราประเมินนะอย่างที่เราไปหย่อนระเบิดลงไปที่ช่องอันม้าที่เป็นคาสิโนเนี่ย ครับ จริงๆมันหมดสภาพของการเป็นคาสิโนตั้งแต่ 4 เดือนกว่ามาแล้วนะฮะก็คือมันไม่มีใครไปเล่นอยู่แล้ว แล้วชายแดนตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ไปง่ายๆนะคุณทินนะครับต้องเป็นคนรวยตั้งใจสู้จริงๆขับรถไปก็เหนื่อยแล้วนะท่านโจ๊กเนี่ยน่าจะทราบดีว่าเวลามันจะไปชายแดนด้านนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนปอยเป็ดนะฮะไม่เหมือนปอยเป็ดไม่เหมือนตราดพวกนี้ไปง่ายนะครับแต่ในโซนภาคอีสานเนี่ยมันยากกว่าเยอะนะครับแต่เท่าที่ผมเห็นที่เราไปหย่อนระเบิดเนี่ยเราไม่ได้ถล่มคาสิโนแต่คาสิโนนั้นมันถูกใช้เป็นที่ซ่องสุมอาวุธเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เพื่อที่จะเตรียมพร้อมเล่น ปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเป็นภัยคุกคามเนี่ยก็ถูกต้องแล้ว เพราะคาสิโนมันไม่ใช่คาสิโน มันเป็นคลังแสงแล้วนะครับ เป็นที่เก็บ นั่นแหละก็ต่อไปก็ต้องดูฮะBM 21จอดตรงไหนบ้างอะไรเนี่ยสารพัดเนี่ยผมเชื่อว่ากองทัพไทยสแกนได้หมดแล้วนะครับ คืออย่างนี้ฮะเสริมที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดนะครับทางด้านของกองทัพภาคที่ 2 ออกมาประกาศใช่ไหมฮะคุณโบได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะฮะกัมพูชาจะใช้จรวดหลายลำกล้อง BM 20เนี่ยฮะขึ้นหน้าจอตอนนี้ทำการยิงเข้ามาอย่างดินแดนไทย เพื่อทำให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน โดยอาศัยห่วงเวลากลางคืนที่ยากต่อการตรวจการ และยังทำให้เกิดการตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดน เพราะฉะนั้นกองทัพภาคที่ 2 จะยับยั้งป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามนี้อย่างหนักหน่วง และเต็มขีดความสามารถ จึงขอให้ประชาชนอยู่ในที่ปลอดภัย และรับฟังการแจ้งเตือนข่าวสารจากหน่วยงานราชการในโอกาสต่อไป นี่คือกองทัพภาคที่ 2 ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับนี่ฮะแล้วก็ยังมีข่าวเพิ่มเติมอันนี้จากข่าวสดใช่ไหมฮะกัมพูชาระดมยิงอาวุธปืนใหญ่ปืนคอ เข้าพื้นที่บ้านหนองยาแก้วหวังให้ฝ่ายไทยถอยออกจากพื้นที่ออกไปนะครับ อันนี้ประมาณ 20 กว่านาทีที่แล้วเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ก็ยังค่อนข้างวุ่นวายในพื้นที่
ถ้าคุณทินใช้คำว่าวุ่นวาย จะเรียกว่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ว่า ในการรบเนี่ยมันไม่วุ่นวายหรอก อ่า นะครับ รบกัน เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะครับเขามีแผนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณทินพูดเนี่ยผมอยากจะมาเรียนอย่างนี้นะครับ ครับ ไอ้เพจที่เขาประชาสัมพันธ์ออกมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าฝ่ายเราเนี่ยมีข่าวกรองที่ดี เพราะว่าถ้าฝ่ายเราไม่มีข่าวกรองที่ดีนะคุณทินไอ้ข่าวแบบนี้มันออกมาเตือนไม่ได้นะครับไอ้นี่คือประสิทธิภาพของเราที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ผมอยากจะบอกนี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เห็นว่ารอบนี้นะครับกระบวนการในการต่อสู้ของเราเนี่ยนะครับมีความละเอียดแล้วก็มีการเตรียมการที่ดีขึ้นแล้วก็ใช้เครื่องมือเยอะขึ้น อาจารย์สุริเห็นด้วย มาก ในประเด็นนี้ นะครับ ใช่ครับเท่า นี่ ที่ ข่าวกรองเลยครับ คือกองทัพไทยมีประสิทธิภาพสูงเราอันดับ 25 ของโลกนะครับ โอ้เหรอ25 ของโลกเหรอ 25 ของโลก อ๋อ กัมพูชาที่เราเห็นการซ่องสมอาวุธไว้เนี่ยปี 2024 กัมพูชาอยู่ที่อันดับ 111 ของโลกนะครับแต่ล่าสุดเนี้ยกัมพูชาขึ้นมาอยู่ที่ 99 นั่นหมายความว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เขาสั่งสมมานะฮะเขาก็คือพร้อมที่จะเปิดกับเรานั่นแหละแต่พอเปิดรอบแรกเนี่ยเท่าที่ผมไปถามกองทัพภาค 1 ภาค 2 ที่ยิง BM-21 มาแล้วลอกแรกเนี่ย มากกว่า 900 นัดก็ประมาณ 980 นัด แล้วก็ที่เราหย่อนลงไปเนี่ยก็คือไอ้ BM-21 มันคือมันใช้การไม่ได้แล้วนะครับเขามี 400 กว่าเซตนะฮะที่เขามีแต่ใช้ได้เนี่ยประมาณ 200 นิดๆแล้วก็โดนหย่อนไปแล้วเนี่ยประมาณ 40-50 นะครับแล้วก็คือถึงคุณจะเหลืออยู่ประมาณ 100 กว่านี่นะฮะแต่กระสุนไม่มี ถูก จีนไม่เอามาเติม จีนไม่ส่งให้ฮะ อ๋อจีนไม่ส่งให้ ใช่ จีนไม่เติมก็จบครับคือคุณจะเหลือแต่แท่นยิง ถ้า ไง ถ้าไม่ แต่คุณไม่เหลือจรวด ถ้าวิเคราะห์กันอย่างนี้ ครับ นั่นหมายความว่าเขาก็ยืนพื้นยืนระยะยาวไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ครับ ถูกครับ ไม่ได้ นั่นแสดงว่าเกมนี้น่าจะจบเร็ว ในมุมของอาจารย์ คุณทิน ก่อนที่ จำ ผม ได้ จะถามก่อนที่จะไปถามที่อาจารย์ธนพร คุณทินจำได้ไหมที่ผมเคยบอกว่าจริงๆ รอบแรกที่ยิงกันตั้งแต่คืนวันแรกนะครับ อันนี้ผมก็มาทราบทีหลังก็เพราะว่าได้นัดหมายคุยกับทางสถานทูตเวียดนามไว้นะครับแต่จริงๆ นัดล่วงหน้ากันแล้วก็เลื่อนกันมา แต่พอมาเจอกันจริงๆ หลังจากที่หยุดในการสงคราม 4 วันเกือบ 5 วันเต็มๆเนี่ยนะฮะคนที่อยู่ในสถานทูตเวียดนามบอกผมว่าอย่างนี้ คืนแรกที่ยิงฮุนเซนเนี่ยได้ยกโทรศัพท์ไปถึงผู้นำสูงสุดของเวียดนามคือท่านโตเหลิมตัวเหลิมนี่คือเลขาธิการพรรคในเวียดนามเนี่ยเลขาธิการพรรคจะใหญ่ แต่จะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองนะฮะจะคุมทั้ง 3 อำนาจอีกทีฮุนเซนขอให้ท่านตัวเหลิมเนี่ยโทรมาหาผู้มีอำนาจในประเทศไทย ขอให้หยุดยิง นั่นหมายความว่าเขาต้องการสู้แค่สั้นๆอันนี้มันก็พิสูจน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็เห็นไหมไอ้ที่ภาพที่ไปเปิด ชายแดนเนี่ยก็พยายามจะเสี่ยมนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับคือเวียดนามไม่ไว้ใจฮุนเซนตั้งแต่ 2012 แล้วก็มาหนักที่สุดก็คือตอนวันที่เขาขุดคลองฟูนันเตโชเพราะอันนี้เวียดนามเขาประท้วงทั้งประเทศนะเพราะว่ามันไปผันเอาน้ำโขงซึ่งมันจะกระทบกับแม่โขงเดลต้าในวันที่ฮุนเซนขุดอันนี้เนี่ยเปิดซึ่งมันตรงกับวันเกิดของฮุนเซนนะวันที่ 5 สิงหาปีที่แล้วโลกเครือข่ายออนไลน์ของฮุนเซนเนี่ยถูกเวียดนามถล่มเละเลยทุกคนใช้ภาษาเดียวกันไอ้เนรคุณ ถล่มฮุนเซน แบบนั้นเลยจนฮุนเซนวันรุ่งขึ้นเนี่ยฮุนเซนต้องมีสารเนี่ยไปถึงผู้นำของเวียดนามบอกว่าทำไมท่านปล่อยให้คนของท่านเนี่ยมาถล่มข้าพเจ้าแบบนี้แล้วก็ผู้นำของเวียดนามก็พูดชัดเจนเราไม่ทราบว่าถล่มว่ายังไง อ๋อเหรอ ก็พอทราบแล้วเขาก็ในวิถีของการทูตนะคุณทินนะครับในโลกของโซเชียลปกติเนี่ยเวียดนามเข้มข้นนะเวลาเขาคุมความเห็นของสื่อของอะไรเนี่ยแต่สำหรับฟูนันเตโชเนี่ยเอาเต็มที่เลย จัดเต็ม จัดเต็ม ดอก โอเคอย่างเงี้ยนิดเดียวอาจารย์ธนพรถ้ามองในมุมของการเมืองนิดนึงเพราะว่าเราคุยกันหลายมิติเนาะมิติตำรวจเดี๋ยวผมจะถามท่านสุเชษฐ์ว่าเราควรจะต้องกังวลในประเทศในประเทศเรายังไงบ้างตำรวจต้องทำหน้าที่ยังไงบ้างก่อนที่จะไปตรงนี้นะครับอาจารย์ธนพรในมุมการเมือง ครับผม ครั้งนี้ที่รัฐบาลออกมาชัดเจน ครับ ปฏิบัติการชัดเจน ครับ นะฮะเวทีต่างประเทศชัดเจนแบบ ครับ นี้ ผมครับ อันนี้ถ้ามุมการเมืองนะครับ เขาได้คะแนนเพิ่มไหม เอ้า
ก็เขาต้องได้ก็ต้องได้ไง ใช่แต่หมายความว่าในมุมของอาจารย์คือเป็น ก็ คะแน ต้อง น ได้ เพิ่ม ฮะ โอเค นะครับแต่มันจะได้จนไปหักล้างไก่ที่โดนด่าหรือเปล่าเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค อ้าวคือเราต้องเข้าใจก่อนนะคุณทิน อืม ใครเป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็จะต้องมีถูกเรื่องโดนด่า โอเค ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยถามว่ารอบนี้เขาได้ไหมอ้าวก็ต้องพูดกันตรงๆว่าได้ แต่มันจะมากถึงขีดสุดที่มันจะไปหักล้างกับเรื่องโดนด่าหรือเปล่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็รู้ เพราะเดี๋ยวยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็ทราบนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรในทางการเมือง โอเค นะครับแต่ผมจะบอกว่านะครับจริงๆแพทเทิร์นที่ทำตัวเป็นเดอะแพทริออตเนี่ยไม่ใช่คุณอนุทินคนเดียว เมื่อก่อนนี้บารักโอบามาก็ใช้นะครับไอตอนไปเอาหน่วยซิลไปไล่ฟาดโอซามาบินลาเดนน่ะจอร์จWพุทธก็ใช้คือท่านี้ไม่ใช่ท่าไม้ตายสำหรับผู้นำทั่วโลกก็ใช้ท่านี้ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรสำหรับผมนะครับแต่ที่ผมพยายามบอกเนี่ยว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะบอกว่าเขาเจ๋งไม่เจ๋งเนี่ยนะครับเราก็ต้องมองในเชิงเปรียบเทียบนะครับคือเปรียบเทียบในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับวันนี้ใครจะด่าหนูเชิญด่าครับเพราะเป็นสิทธิ์เลยว่ากันไปเป็นนายกแต่ถ้าเปรียบเทียบกันในเชิงนะครับเอาหมัดต่อหมัดนะครับในสถานการณ์เดียวกันกับรอบที่แล้วเนี่ยใครที่บอกว่ารอบนี้นะแย่กว่ารอบที่แล้วเนี่ย โอเคถ้ามาเปรียบเทียบอย่าง ผม นั้น คิดว่าผมคิดว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วคือผมไม่อยากจะพูดอะไรให้มันหนักกว่านี้ โอเค จริง เข้าใจ ๆลงรายละเอียดอะไรได้มากกว่านี้คราวนี้อยากจะปิดประเด็นนิดเดียว คือ นะครับผมอยากจะบอกว่ารอบนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ดำเนินกลยุทธ์ของเราเนี่ยฝ่ายอีสานปุ๊บนะครับผบ.เหล่าทัพเห็นภาพเดียวกัน การประสานเครื่องมือเนี่ยมันแนบเนียน โอเค ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้เนี่ยคุณทินจะเห็นว่าเรารบมาเนี่ยเราจะเห็นว่าการสูญเสียของฝ่ายเราเมื่อเทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราลดได้เยอะนะครับ ครับ เพราะหนึ่งข่าวกรองเราแม่นยำกว่าสองเครื่องไม้เครื่องมือในที่ที่คุณมองไม่เห็น โอเค เราครบเครื่องกว่าเยอะ โอเค นะครับผมบอกให้นิดเดียวฮะว่าวันนี้เนี่ยทหารที่เราเห็นเขายิงกันวันนี้วันนี้เขารบบนอวกาศด้วยนะครับอะไรที่เรามีเนี่ยกัมพูชาไม่มีนะครับและเราใช้เครื่องมือนั้นอยู่ไม่งั้นข่าวกรองไอ้เรื่อง BM 21จะยิงเมื่อคืนนี้ โอเค ออกมาไม่ได้ อาจารย์ ครับ ท่านรองโจ๊กด้วยผมนั่งอ่านคอมเมนต์ไปด้วยเนาะ ครับ แล้วก็มีคนก็บอกว่าเนี่ย ครับ บิ๊กโจ๊ก ครับ ด่ารัฐบาลด่าอนุทิน เอาอวยรัฐบาล อาจารย์จ้า มีอยู่แค่นี้แหละ อาจารย์อวยรัฐบาลอาจารย์จ้าเป็นภูมิใจไทย อ่า บิ๊กโจ๊กด่ารัฐบาล ครับผม สองคนมาอยู่บนเวทีเดียวกัน ฮะ อาจารย์สงฤทธิ์กูด่าคุณเซน มันกลายเป็นว่า ท่านโจ๊กถามจริงครับบางอย่างคืออคติแล้วก็แบบซัดคุณอนุทินหรือว่ารัฐบาลภูมิใจไทยหนักกันว่าอาจารย์จ๊ะก็ถามว่าเชียร์ไม่เชียร์อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมตัดสินนะผมไม่ตัดสินเพียงแต่ว่า อย่างนี้ผมเรียนนิดหนึ่งว่า คืออย่างนี้นะฮะคือวันนี้เราต้องเข้าใจกันว่ารัฐบาลอนุทินเนี่ยมาด้วยความคาดหวังของประชาชนนะคือรัฐบาลทักษิณเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราต้องเข้าใจอุปนิสัยท่านนะโดยเฉพาะผมเนี่ยเห็นมานานมากแล้วคือท่านเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยยามที่ท่านมีอำนาจเนี่ยท่านจะมาด้วยผลประโยชน์ทับซ้อนหมดนะครับมารอบนี้ก็ไม่เข็ดนะก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในยุครัฐบาลที่แล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลอุ้งอิงเนี่ยมันไม่มีอะไรที่พัฒนาเลยนะจะปราบอะไรก็ปราบไม่ได้นะจะปราบคอลเซ็นเตอร์ปราบโรแมนต์สแกมปราบเว็บพนันก็เป็นศูนย์นะแล้วแถมไม่พอก็ยังเพิ่มเป็นเท่าทวีคูณนะเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้ล้มเหลวหมดปัญหาในแนวชายแดนทหารก็ใส่หัวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อมาถึงรัฐบาลอนุทินนะครับนะเพราะฉะนั้นมันเป็นรัฐบาลที่มาด้วยความคาดหวังนะครับ เหมือนแบบคุณอุ้งอิงไปแล้ว เราก็คาดหวังกับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่ที่มาเป็นของคุณอนุทินโอเค ผมไม่ได้มีอคติกับคุณอนุทิน โอเค แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เมื่อท่านมาพร้อมความคาดหวังนะครับแล้วก็ท่านมีออโธริตี้มากนะครับท่านมีการสนับสนุนจากกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างเนี่ยมารวมอยู่ที่ท่านหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การแก้ปัญหาหลาย ๆ เรื่องของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์หรือเว็บพนันนะอันเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นท่านทำตั้งแต่แรกก็คือท่านก็จะบอกอยู่แล้วว่าแม้แต่ทั้งเรื่องคอนเซ็ปต์เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านตั้งอะไรคณะนู้นคณะนี้ต่างใช่ไหมปราบ
สแกมเมอร์แต่ท่านไม่ได้พูดถึงเว็บพนันเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่เข้าใจว่าไอ้เว็บพนันเนี่ยมันเป็นฐานของการเกิดสแกมเมอร์ถูกไหมครับท่านจะปราบแต่สแกมเมอร์แล้วไม่ปราบเว็บพนันแล้ววันนี้ท่านก็ลอยตัวหมดใช่ไหมครับตั้งแต่เรื่องอะไรเว็บพนันมีเท่าทวีคูณเปิดวันนี้ก็เจอตอนนั้นแล้วท่านก็รู้แล้วว่าตำรวจเนี่ยรับสวยจากเว็บพนันนะที่มีการผมออกมาพูดแต่ท่านคุมตำรวจท่านก็ลอยตัวก็ไม่มีการสั่งการไม่มีการแก้ไขปัญหาวันนี้ถามว่าท่านตั้งคณะกี่คณะปราบสแกมเมอร์ถามชาวบ้านก่อนว่ารู้สึกว่ามันคืบหน้าไหมโอเคหนึ่งนะฮะพอท่านลงไปปัญหาภาคใต้อีกอันนี้คือบ้านผมเต็มผมยอมรับว่าผมอัดท่านแรงมากนะเพราะว่ามันเห็นคือผมเห็นพฤติกรรมของเจ้าที่รัฐแล้วเห็นการกระทำของท่านเนี่ยมันรับไม่ได้จริงๆกับการแก้ไขปัญหาของภาคใต้วันนี้นี่พูดถึงเรื่องน้ำท่วมถูกต้องไหมฮะน้ำท่วม โอเคสองสถานการณ์นะฮะที่หาดใหญ่บ้านผมเนี่ยก่อนน้ำท่วมขณะน้ำท่วมคือเผชิญเหตุวันนี้โอกาสท่านคือฟื้นฟูเยียวยานะถามว่าขยะเนี่ยวันนี้ขยะเต็มไปหมดนะแล้วท่านผมถามว่าวันนี้มันมีแต่เอกชนช่วยกับเอกชนเนี่ยวันนี้ผมถามว่าวันนี้ผมก็ไม่เห็นอะไรเลยที่ท่านสั่งไปเรื่องเวลานอกจากท่านลงไปอะไรไปกินข้าวกล่องมันก็เป็นเหมือนเดิมอีกอะจากตอนเผชิญสถานการณ์คือผัดข้าวพออันนี้มากินข้าวกล่องอีกใช่ไหมฮะที่ถามว่าท่านเป็นนายกท่านต้องทำยังไงท่านมี authority มากวันนี้ท่านต้องระดมเอกชนเอารถแมคโคร D4 D5 ต่างเพื่อจะโกยขยะเนี่ยออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดแต่ว่าท่านพูดว่า7วัน14วันผมถามว่าไอการที่พูดเนี่ยมันดีมันไม่เป็นไรแต่ว่ามันไม่มีการขับเคลื่อนทีนี้คือถามว่าผมนี่เป็นคนพื้นที่ผมรู้นั้นวกมาเรื่องปัญหาชายแดนอีกนะไอปัญหาชายแดนผมยอมรับว่ายังไงก็ดีกว่ารัฐบาลที่แล้วนะครับเห็นตรงกันอันนี้ผมเห็นตรงกันดีกว่านี่แหละถูกต้องแต่ทีนี้ว่าวันนี้นะครับมันเป็นโอกาสของเราแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยครั้งนี้มันควรต้องจบได้แล้วเราต้องทำให้อะไรครับกัมพูชาเขาผวาเราเลยรู้ว่าไม่กล้าแย้มกับประเทศไทยแล้วถามว่าอะไรครับวันนี้กัมพูชาไม่มีเครื่องบินเรามีเครื่องบินรบถูกไหมครับแต่การบังคับบัญชาเนี่ยอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้สั่งการนะครับกองทัพเนี่ยเขามี authority พร้อมอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคาสิโนเป็นแหล่งท่อเลี้ยงเขานะต้องทิ้งบอมให้หมดนะครับนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เขาวันนี้ต้องกวาดให้ราบเพราะว่าอะไรครับเราเนี่ยมีแสนยุทธภาพมากเขาเยอะแยะเพราะนั้นวันนี้นะถ้าเราเบ็ดเสร็จนะเหมือนที่อาจารย์บอกว่าวันนี้จรวดเขาเหลือไม่กี่ลำเหมือนที่อาจารย์จ้าบอกวันนี้เราต้องทิ้งระเบิดให้หมดนะเพื่อไม่ให้มันมีอาวุธอะไรมาสู้กับเราเลยถูกไหมครับถ้าหาเราจะได้ไม่มาขาขาดนะชาวบ้านจะได้ไม่มาถูกยิงถูกไหมครับวันนี้ต้องเจ็บแต่จบโอเคอันนี้มุมของท่านโจ๊กคือเจ็บแต่จบทีเดียวผมฝากทีเดียวว่าขณะเดียวกันนะครับความชอบธรรมเนี่ยอันนี้นายกต้องช่วยอะไรครับช่วยเรื่องการทูตคือขณะที่เราลบเนี่ยความชอบธรรมมันต้องเกิดนายกก็ต้องเดินเวทีในต่างประเทศเพื่อจะชี้แจงให้ UN นานาชาติเขารู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยไม่ใช่ไปถล่มเขานะต้องเป็นทั้งนายกหรือว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศต้องนายกบวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถูกไหมครับนายกเนี่ยต้องเดินถูกไหมครับแต่ว่านายกต้องขับเคลื่อนใช่ไหมครับโดยเฉพาะท่านเก่งภาษาอังกฤษแล้วนี่แต่ว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษแบบท่านพูดนะอะไรเนี่ยยูโนไอ้ลิตเติ้ลโกอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้ถ้าอย่างเงี้ยชื่อใช้ไม่ได้ถูกไหมครับวันนี้ท่านต้องทีนี้ผมถามว่ารัฐมนตรีศรีอาศักดิ์เนี่ยท่านเก่งอยู่แล้วแต่นายกต้องประกบต้องเป็นหัวหน้าต้องเป็นหัวหน้าโอเคต้องเป็นหัวหน้าถูกไหมครับไอ้ถ้าหาลกกันไปถ้าไอ้กวาดก็กวาดกันไปแต่นายกต้องใช้ศักยภาพทำให้ต่างประเทศเขาต้องพูดเลยว่าเฮ้ยไทยที่ต้องออกอาวุธหนักขนาดนี้เนี่ยเพราะกัมพูชามันรังแกเรามันรังแกไทยถูกไหมครับอันนี้นายกต้องเป็นหน้าที่ของนายกแต่นายกไม่ต้องไปผัดข้าวที่แนวชายแดนอีกนะไม่ใช่ไปผัดข้าวอีกนะแม่ท่านโจ๊กก็จะมีเน็บนิดนึงโอเคนะเข้าใจประเด็นแล้วครับอาจารย์ทรงฤทธิ์เรากลางๆเรากลางๆนะเรากลางๆเอาเป็นว่าก่อนที่จะฟังอาจารย์ทรงฤทธิ์เพราะผมจะถามคำถามอีกหนึ่งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของประสาทตาควายนิดนึงเดี๋ยวให้อาจารย์ทรงฤทธิ์แสดงความคิดเห็นผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะฮะขอมอบของก่อนนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ คุยกันมานานนะฮะขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะฮะขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับของดีนี่ฮะไมบาซินเม็ดอมซิงพลัสขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรครับอาจารย์สมฤทธิ์ครับเราคนกลางๆเนาะเราต้องโดนอาจารย์ธนพรฮะขออนุญาตนะครับขอบคุณครับท่านโจครับนี่ฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์คุณภาพปี 2568 นะครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่ที่เรามอบให้ตรงนี้คือสูตรดั้งเดิมออริจินอลเลยนะครับเนี่ยกล่องสีฟ้าแบบนี้นะครับส่วนดอกไม้หอมจะเป็นกล่องสีฉลากสีชมพูกล่องสีดำนะครับขอบคุณมากเลยครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro เทคโนโลยีเสียงลดเสียงรบกวน 2 เท่าเลยนะครับ Digital Control ควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำและเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและจาก Seagull Electric นะครับนี่อยากให้ทั้ง3ท่านได้ดูครับ อันนี้ท่านโจครับอันนี้คือนะฮะอันนี้คือเครื่องปั่นสมูทตี้แบบพกพาครับนี่ของ Seagull Electric นะครับอาจารย์สมฤทธิ์ครับขออนุญาตนะครับมอบให้แบบพกพาเจ๋งมากนะฮะเสียบสายชาร์จ USB สีเทาด้วยเหรอ ไม่ใช่กระบวนการเทาใดๆทั้งสิ้นนะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนครับถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนอย่าลืมนะฮะยาสามัญประจำบ้านถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนโดนตัวนี้เข้าไปแจ่มเลยนะครับดีเลยนะฮะขอบคุณมากๆครับวันเกิดนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับต่อกันที่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นะครับ Zero Water Absorption Technology ครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณครับส่วนอันนี้ฮะผมบอกได้เลยครับอาจารย์จ๊ะ ครับ ต้องยกให้ผมเลยนะเนี่ย ต้องยกให้อาจารย์จ๊ะ แรง เพราะอาจารย์จ๊ะใช้พลังเยอะ แรงเยอะ แล้วแรงเยอะแล้วบางทีอาจจะมีท้อง โอ้ อืด ขอบคุณมากครับอันนี้ ขออนุญาตนะอาจารย์จ๊ะ จะท่าทั้งขาว อาจารย์สมฤทธิ์ครับ เหมือนกัน ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราห่านคู่มาตรฐานสากลครับคุณผู้ชม หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับ อย่าลืม ยาธาตุน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราห่านคู่นะครับ เข้าถึงง่ายจริงๆแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่เนี่ยครับ นี่คือนวัตกรรมใหม่จาก Bentrek Tri-Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน ด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อนะฮะให้ใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับ Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะฮะโค้ดนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณหลายๆนะครับต่อกันที่นิดนึงฮะกลับมาแล้วพร้อมกับความยิ่งใหญ่โอ้โห หนักกว่าเดิม หนักแฮะท่านรองครับอันนี้ไปซักฟอก ตะฟอกไม่รู้ซักฟอกอะไรนะฮะ ตะฟอก อาจารย์ทรงฤทธิ์ครับขอบคุณครับอาจารย์จ้าฮะ ครับผม อันนี้ คุณยกไหวเปล่า เผื่อเอาละ ส่งวิทย์ เผื่อรัฐ มีการส่งผ่านพลัง เผื่อซักฟอกรัฐบาลไม่แน่ใจนะอาจารย์ทรงฤทธิ์
บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่านะฮะ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แล้วก็ Clean D ของ Big C นะครับและแน่นอนครับเรามีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายด้วยนะครับ Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับมีคุณผู้ชมทักมาบอกว่าขายเก่งเกิน คุณก็ต้องซื้อเก่งเกิน เพราะฉะนั้นไปที่ YouTube ของเรานะครับ มีตะกร้าตรงนี้ฮะสัญลักษณ์ตะกร้าขออนุญาตโอ้แสงเต็มสัญลักษณ์ตะกร้านี้กดเข้าไปปุ๊บสามารถเลือกช้อปปิ้งได้นะสินค้าต่างๆที่อยู่ในเทโรดิจิทัลของเรานะครับหนึ่งในนั้นคือแฮนด์ครีมครับชนอโรมาทิก CHOL นี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้ที่ใส่เข้ามาในครีมทามือนะฮะไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มันนะครับฟื้นฟูครับมือพังซ่อมได้นะฮะลดริ้วรอยมีไฮยาลูรอนิกนะฮะมีดอกพิโอนี่แล้วก็มีสารสกัดต่างๆมาจากธรรมชาติล้วนๆแท้ๆเลยนะครับปกติผมขายอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์และเอ็มควอเทียรวมถึง King Power ด้วยนะครับแล้วผมมี SKU หลากหลายประมาณสัก50 SKU นี่คือหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะฮะสำหรับครีมทามือเป็นตัวที่เปิดใจง่ายๆคุณผู้ชมเข้าไปที่นะช้อปปี้ก็ได้ TikTok ก็ได้นะฮะ Lazada ก็ได้รวมถึง Facebook นะครับหรือว่าเนี่ยช้อปปิ้งในของ YouTube ช้อปปิ้งของเรานะลองเปิดใจดูครับเป็นครีมทามือใครที่ใช้ครีมทามืออยู่แล้วนะครับราคานะคุ้มค่าจริงๆฮะลองเข้าไปดูนะครับเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้ในครีมทามือนะครับของดีฮะของดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเรานะฮะหาค่าเทอมให้ลูกด้วยนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ผมถามคุณผู้ชมนะว่าคิดว่าการปะทะรอบนี้จะจบเร็วหรือลากยาวท่านบิ๊กโจ๊กบอกว่าให้มันจบในทีเดียวจบในทีเดียวคือนี่คือโอกาสทองของเราแล้วในการที่จะจัดการทุกอย่างแล้วทุกอย่างมันลิงก์เพราะท่านบิ๊กโจ๊กเคยออกมาพูดขยับเรื่องของสแกมเมอร์เรื่องของต่างๆถูกต้องไหมฮะอาจารย์จ้าเราก็เคยพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์ทรงฤทธิ์เช่นเดียวกันแต่คราวเนี้ยคำถามก็คือว่าจากการสู้รบครั้งนี้ปราสาทตาควายในมุมของอาจารย์เราสามารถที่จะกลับเอาเข้ามาได้ไหมในรอบนี้เอานี้ผมสเปซิฟิกเลยนะคือถ้าใช้กำลังไปยึดเราได้อยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าก็ต้องใช้คำว่าถ้าชนะศึกเนี่ยเราชนะแน่นอนแต่เราจะชนะสงครามหรือเปล่าโอเคนะฮะคือศึกมันก็คือส่วนประกอบหนึ่งในสงครามซึ่งมันมีหลายประเด็นอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ที่ผมพูดเสมอก็คือว่าเราอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานสากลเรายึดโยงกฎกติกาสากลซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดก็ยึดโยงอันนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเฟกนิวซึ่งเราก็ไม่เคยทำนะฮะมันก็คือมาตรฐานที่เราทำผมถึงบอกไงฮะว่ามันถึงเกิดอย่างที่เจนีวาเห็นไหมฮะทั้งโลกหรือแม้กระทั่งประชุมรัฐสภาสากลเนี่ยทั้งโลกก็หนุนเรื่องสแกมเมอร์นี่คือเราเป็นคนนำในเรื่องของพวกนี้แล้วปัจจุบันนะครับส่วนเรื่องชายแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องทวิภาคีซึ่งเราก็ยึดโยงกัมพูชาไว้อยู่แล้วนะเขาพยายามจะออกนอกลู่นอกทางออกไปหาต่างประเทศดึงมหาอำนาจเพราะเขายึดติดกับสิ่งที่เขาเคยได้ปราสาทพระวิหารเพราะมหาอำนาจทำให้เขาได้เขาก็คิดอยู่แค่นั้นแต่โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปคุณทินนะครับแล้วก็ขั้วทางอำนาจของโลกมันก็เปลี่ยนไปนะครับเรื่องคุกคามเรื่องทางการเมืองเรื่องสงครามเย็นอะไรมันไม่มีอีกแหละสงครามทุกวันนี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นสงครามก็คือว่าฉันจะทำเพื่อให้ประเทศชาติฉันเนี่ยได้มากที่สุดอเมริกาก็ทำในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วจีนก็ทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์จะพูดเนี่ยก็คือว่าเราไม่ได้เป็นริ้วล้อไม่ได้เป็นบริวารของใครนะฮะตั้งแต่มัน globalization แล้วเนี่ยแล้วเราก็อยู่ในจุดที่ว่าเราครบได้หมดถ้าคุณไม่บ่อนทำลายประเทศฉันนะครับอีกจุดหนึ่งอยากให้คนไทยเห็นนะครับก็คือในเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระบรมราชินีเสด็จจีนนี่คือสัญลักษณ์ที่ทั้งโลกได้เห็นว่าประเทศถึงเราจะมีแค่70 ล้านเรายังสามารถบาลานซ์อำนาจของขั้วอำนาจในโลกนี้ได้ท่านสีจิ้นผิงเนี่ยพูดเพราะมากนะฮะและการที่10พระองค์ก็ตรัสในสิ่งที่ทุกคนชื่นชมในสิ่งที่เห็นนะฮะ
แล้วซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริงเราจะเห็นจากพระบรมราชินี ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปประชุมที่เขาใหญ่ ครับ คนจีนกลับมาแล้วนะ ใช่ครับตอนนี้ต้องบอกว่าชนอารมณ์ทีของเรา ขอท้ายอีกนิดหนึ่งครับคนจีนเริ่มกลับมาใช่ครับ คนจีน เรา กลับมา รู้สึกได้ใช่ครับ นั่นแหละ ใช่ครับ ก็เป็นเพราะ ดีครับ การเสด็จของพระองค์ ครับชัดเจน ต้องนะเอาอย่างนี้นะครับ เราชนะศึกได้ ครับ เราต้องชนะสงครามด้วย ซึ่งเราชนะสงครามได้ป่ะ ก็อยู่ที่เราละ โอเค หนึ่งเราอย่าพลาด โอเค นะครับเขาเป็นโจรเขาเล่นไม่ซื่อมาแล้วเราอย่าไปตอบโต้แบบนั้น โอเค นะครับ แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีเหมือนเรามีดาวเทียมนะ โอเค นะฮะเรามี เยอะครับมีเยอะ ทุกวันนี้มี 4 ดวงที่ยังใช้กันนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ตรงนี้ได้แล้วก็ไอ้เปิดครั้งล่าสุดเนี่ยทหารไทยเราเนี่ยมีกล้องติดที่หมวก โอเค ทุกคน โอเค ใครยิงก่อนมีบันทึกเขียน อ หม ยู่ ด ใน เลย นั้นอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวฮะ ได้ครับ เรามีเทคโนโลยีเราชนะศึกได้ แต่เราต้องชนะสงครามเพื่อที่จะจบปัญหานี้ โอเค แล้วเป้าหมายในระยะเฉพาะหน้านี้คือตระกูลหุ่นอย่างเดียว โอเคครับก่อนที่จะไปจบที่อาจารย์จ้าเพราะอาจารย์จ้าผมอยากให้อาจารย์จ้าพักเสียงแป๊บหนึ่ง อ๋อได้ ผมมาที่ท่านโจ๊กนิดเดียว ได้ สั้นๆท่านโจ๊กครับ ยินดีครับ สรุปแบบกลมๆตำรวจมีความสำคัญยังไงในเหตุการณ์ ครับ ไทยกัมพู ต ชา รงนี้ เพราะว่า ครับ ตำรวจตระเวนชายแดนก็ดี ครับ หรือแม้แต่ตำรวจในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าจีนตอนนี้กลับมาแล้วถูกต้องไหมครับ ครับ ชาวจีนกลับมาแล้วแต่ก่อนหน้านี้ที่เข้าไปเพราะว่าเขากลัวเรื่องของความปลอดภัยในประเทศของเราด้วย ใช่ครับ ท่านอยากให้ท่านโจ๊กสรุปภาพรวมว่าเราในมุมนี้ต้องทำยังไงตำรวจ คืออย่างนี้นะครับวันเนี้ยตำรวจเนี่ยนะฮะเราต้องพูดภาพรวมทั้งประเทศนะครับ วันเนี้ยจากการเสด็จพระดำเนินขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะส่งผลให้รัฐบาลจีนเนี่ยสนับสนุนให้คนจีนมาเที่ยวประเทศไทย ครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องทำนะก็คือการสร้างความเชื่อมั่นนะความปลอดภัย ครับ นะครับทีนี้การสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยเราต้องทำยังไง ฮะ นะเราต้องเริ่มตั้งแต่นะครับวันเนี้ยเราทิ้งปล่อยปละละเลยมา โอเค นะยาวนานจนกระทั่งเราต้องกวาดทั้งคนจีนดำจีนเทาคนไม่ใช่เฉพาะจีนดำจีนเทาคนผิวสี โอเค นะฮะนะที่มาแฝงตัวอยู่ในประเทศไทยเขาเรียกว่าโอเวอร์สเตย์ โอเค นะโอเวอร์สเตย์วันเนี้ยอยู่ในประเทศไทยเป็น 20,000 คน โอเค นะเพราะฉะนั้นเราต้องกวาดพวกนี้ออกนอกแผ่นดินไทย ครับ เพราะว่าบุคคลที่อยู่โดยโอเวอร์สเตย์พวกนี้ ครับ เมื่ออยู่ผิดกฎหมาย ครับ ก็ไม่สามารถประกอบอาชีพโดยผิดกฎหมายได้ โอเค ก็ต้องก่ออาชญากรรม โอเค ก่ออาชญากรรมก็ต้องก่อใครส่วนใหญ่ก่อกับชาวต่างชาติ โอเค ก่อชาวต่างชาติเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าก่อคนไทยเนี่ยมีปัญหาแน่ โอเค แต่ถ้าก่อเหตุกับชาวต่างชาติ เดี๋ยวชาวต่างชาติ3 วันเดี๋ยวเขากลับละ อืม ถ้าลักทรัพย์เขาก็ไม่อยากจะวุ่นวายแล้ว ไปแจ้งความโรงพักก็แจ้งไม่ถูก ทีนี้ประเด็นเหล่านี้เราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ โอเค นะสองนะครับเราต้องอาศัยจังหวะแบบนี้นะที่นานาประเทศเนี่ยนะครับนะร่วมมือกันเนี่ยยึดทรัพย์กวาดล้าง โอเค คอนเซนเตอร์ ครับ นะครับเราต้องวันนี้โอเคสแกมเมอร์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ขยับมาตั้งในบ้านเรามากนักนะครับแต่สิ่งที่เราทำก็คืออะไรครับนะการรวบรวมข้อมูลจากผู้ที่ตกเป็นเหยื่อ โอเค อาชญากรรม ฮะ นะสแกมเมอร์นะแล้วสืบสวนไล่เส้นทางการเงินนะครับ ฮะ ไล่พิกัดนะครับโอเคฝั่งกัมพูชาเนี่ยเราเข้าไปทำงานไม่ได้หรอกลบกันอยู่ แต่เราก็ไปดูประเทศอื่นที่ฐานตั้งอยู่ เช่นเวียดนามนะลาวนะหรือว่ามาเลเซีย ครับ นะครับเพราะฉะนั้นจะหลอกคนประเทศไหนต้องใช้คนประเทศนั้น ครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปไล่ตามประเทศต่างๆ คือวันนี้ผมต้องกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้การที่ประชาชนหรือคนเอางี้คนต่างชาติจะมาเที่ยวมากเที่ยวน้อย มันอยู่ที่ความอุ่นใจ โอเค ความเชื่อมั่น ฮะ ถ้าเราทำจริงนะครับนะเราทำได้ ฮะ นะมันจะสะท้อนไปถึงคนเหล่านี้เอง โอเค นะครับ ได้ครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ตำรวจต้องท ครับ ำอีกส่วนหนึ่งนะครับวันนี้เรามีปัญหาสถานการณ์ทั้งหาดใหญ่ ทั้งแนวชายแดนนะสิ่งที่หน้าที่ตำรวจคือถ้าหาดใหญ่วันนี้ต้องจัดการจราจร โอเค นะครับเอาตำรวจลงดูเรื่องลักวิ่งชิงปล้นนะพอมาฝั่งแนวชายแดน ครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นสระแก้ว อารัน อืม ต้องดูเรื่องอะไรครับหนึ่งปัญหาเรื่องขโมยขโจร พอมันชุลมุนแล้วเนี่ยบ้านเรือนประชาชนไม่อยู่บ้านบ้างไม่อะไรบ้างนะครับคราวนี้โจรมันจะเยอะละเพราะฉะนั้นหน้าที่ตำรวจคือต้องดูเรื่องความปลอดภัย
ภายในพื้นถิ่น อันนี้เป็นหน้าที่ของเรานะครับส่วนตำรวจตชดเนี่ยเป็นกำลังแค่สนับสนุนอยู่แล้ว วันนี้พบตรอาจจะเอากำลังตชดเนี่ยมาบูรณาการในพื้นถิ่นนะครับเพื่อจะดูแลบ้านเรือนประชาชนที่เขาต้องทิ้งบ้านมานะครับเขาต้องมาอยู่ในที่หลบภัยต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะ ภาพรวมประมาณนี้ ตัวครับด้วย ครับ ต่อที่อาจารย์ธนพรปิดท้ายให้ผมหน่อยครับ ปิดท้าย เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะ ก็คำว่าปิดท้าย แค่นี้เลยฮะอาจารย์ เอาคุณมีอะไรอ่ะ จบ ครับ จบ ฮะ เราจบศึกได้ ครับผม สงคราม ครับผม จบได้หรือเปล่า คือเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะฮะแล้วมัน โอเค ก็ตีกันมาแบบนี้ตั้งนานแล้ว ครับ นะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ครับ แต่ประเด็นก็คือว่าอย่างที่ผมบอกไงครับรอบนี้เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราต้องการทำลายจุดที่แข็งแกร่งที่สุดของระบอบฮุนเซนระบอบฮุนเซนอยู่ได้ด้วยอะไรครับ ด้วยความแข็งแกร่งของกองทัพกัมพูชา ถ้ารอบนี้เราสามารถทำลายศักยภาพของกองทัพกัมพูชาได้ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นในการนับหนึ่งที่ทำให้ระบอบฮุนเซนเนี่ยมันล่มสลาย โอเค เมื่อระบอบฮุนเซนมันล่มสลายนะครับภัยคุกคามของเราเนี่ยมันก็ลดลง มันไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคุณทิน เราเห็นไม่ตรงกับมาเลเซียก็หลายเรื่อง เราเห็นไม่ตรงกับเมียนมาก็หลายเรื่อง เราเห็นไม่ตรงกับเพื่อนบ้านอย่างเราอย่างสปป.ลาวก็หลายเรื่องนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราเห็นจากแตกต่างจากประเทศอื่นก็คือว่าเพื่อนบ้านของเราอยู่รั้วติดกันนะครับ โอเค ไอการมองต่างกันมันเจรจากันได้มันจบ ครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อวันนี้ตระกูลฮุนเป็นตัวปัญหา เรากำลังทำหน้าที่ในการทำลายไม้ค้ำยันตระกูลฮุนเซนอยู่โว้ยตอนนี้ที่ทำอยู่ตอนนี้ และมันไม่ใช่เป็นประโยชน์แค่คนไทยนะครับ วันนี้สิ่งที่ตระกูลฮุนเนี่ยนะครับอยู่เนี่ยเขาคืออาชญากรของโลก ถ้าสิ่งที่เราทำมันสำเร็จนะครับนี่คือคุณประโยชน์ที่เราทำให้กับโลกใบนี้ด้วย เพราะฉะนั้น ครับ ถ้าคุณเซนไม่อยู่ อันนั้น ครับผม คือสงครามจบ ถูกต้อง อาจจะจบ ถูก โอเค ครับ ปร มัน ณ จะมีคนอื่นมา โอเค อะไรมาก็ว่ากัน เอา นะครับ แค่ประมาณตรงนี้ก่อน เพราะเราอยู่กันไม่เกิน100สักคนหรอก เหมือนอาจารย์ครับอาจารย์สุริยาจะพูดอะไรนิดนึงหรือสั้นๆนะอาจารย์นิดเดียวผมจะได้ นั่นแหละ ไม่ ฮะ ต้องจบ ปัญหามันก็มีทุกด้านอยู่แล้ว โอเค นะครับสำคัญสุดคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ถ้าความสัมพันธ์ดีมันก็คุยกันได้ โอเค รู้เรื่อง ดีครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเราถามท่านนะฮะคุณคิดว่าปะทะรอบนี้จะจบเร็วหรือลากยาวเอาผลขึ้นมาเลยนะจบไม่กี่วันภายในไม่กี่วัน 38%ฮะยืดเป็นสัปดาห์ 23%ครับบานปลายเป็นเดือน 22%ไม่แน่ใจอยู่ที่ 17%นะเท่ากับว่าคิดว่าน่าจะจบภายในไม่กี่วัน อันนั้นเป็นความคิดเห็นคุณผู้ช ผม มให้เวลา 7 วัน โอเคครับ 11,000 กว่าโหวตนะฮะขอบคุณทุกท่านสำหรับโหวตที่โหวตเข้ามาทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน ครับสวัสดีครับ อาจารย์โจ้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ตรงนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือตรงนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ นะครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง